มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์อีกแล้วค่ะเรื่องนี้ชื่อเรื่องนกน้อยในวังทองเรื่องราวเนี่ยนะเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกกันไปเลยเมื่อจู่ๆนางเอกของเรื่องสวีฉูวินลูกสาวคนเก่งจากตระกูลสวีเดินสโลสเลไปล้มทับเจียงหวินเซิงพระเอกสุดหล่อที่เป็นรัชทายาทถึงแม้ว่าพระเอกจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นแต่ก็มีเล่ห์เหลี่ยมที่ไม่มีใครคาดคิดได้ยังไม่ทันจะถามว่าเป็นอะไรสาวใช้ก็รีบมาจับตัวนางเอกไประหว่างถูกลากไปนางเอกก็พยายามส่งเสียงให้พระเอกช่วยสาวใช้เอานางเอกมาไว้ในห้องโดยมีทหารเฝ้าแต่จู่ๆองครักษ์พระเอกก็มาใช้ฝ่ามือฟาดที่ต้นคอสาวใช้กับทหารจนสลบไปแล้วองค์รัชทายาทก็ให้องครักษ์ไปเชิญฝ่าบาทมาที่นี่ส่วนตัวพระเอกก็เข้าไปข้างในที่ข้างในตำหนักนางเอกเดินออกมายั่วยวนพระเอกแต่บางครั้งก็เหมือนได้สติแล้วก็กลับไปยั่วยวนอีกเหมือนกำลังเมาหรือโดนยาอะไรสักอย่างนางเอกถามองค์รัชทายาทว่านางไม่สวยหรอทำไมไม่ยอมมองพระเอกก็บอกว่านางเอกดูไม่ค่อยปกติเดี๋ยวตามหมอมาให้แต่นางเอกไม่อยากได้หมอจ้ากดหน้าลงจูบพระเอกเลยแล้วทั้งคู่ก็กำลังเลยเถิดไปถึงเตียงแต่จู่ๆฮ่องเต้เจียงเจิงพระสนมสู่กุ้ยเฟยกับองค์ชายสามเจียงหวินห้าวก็เข้ามาขวางไว้พระเอกรีบผลักนางเอกออกแล้วบอกให้ไปตามหมอหลวงมาเพราะนางเอกถูกวางยาสติเลอะเลือนไม่นานหมอหลวงก็มาดูอาการนางเอกแล้วบอกว่าโดนวางยาจริงๆกุ้ยเฟยรีบปรามว่าไม่เหมาะสมทั้งที่ยังไม่ทันจะได้มั่นหมายแต่กลายเป็นสามีภรรยากันแล้วฮ่องเต้กลับมองว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วพูดไปก็ไร้ประโยชน์ตอนนี้ทำได้แค่ต้องรีบจัดงานแต่งให้ทั้งคู่หลายวันผ่านไปไต้เท้าเจียงสหายสนิทพระเอกมาคุยด้วยเพราะงงว่าทำไมพระเอกยอมแต่งกับนางเอกง่ายๆทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่เหตุผลที่พระเอกยอมแต่งมันมีอะไรมากกว่านั้นย้อนกลับไป3 วันก่อนคุณหนูเซินหยวนหยวนลูกสาวเสนาบดีฝ่ายซ้ายรู้ว่ากุ้ยเฟยต้องการให้องค์ชาย3แต่งงานกับนางเอกแต่คุณหนูเซินไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็เลยวางแผนทำร้ายนางเอกด้วยการวางยาสิ่งที่คุณหนูเซินไม่รู้ก็คือนางเอกเนี่ยรู้แผนการนี้อยู่แล้วและตั้งใจใช้พระเอกปฏิเสธการแต่งงานกับองค์ชาย3พระเอกก็รู้แผนการนางเอกอีกทีนึงแต่ก็คิดไม่ถึงว่านางเอกจะกล้าวางแผนโหดร้ายกับตัวเองขนาดนั้นแต่ในเมื่อนางเอกสร้างโอกาสให้พระเอกจะไม่ช่วยไว้เดี๋ยวแผนนางเอกจะเสียเปล่านอกจากนี้พระเอกก็คิดว่านางเอกคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นพระชายาของตัวเองซึ่งเป็นเจ้าของตำหนักบุรพาที่อ่อนแอไร้ความสามารถไต้เท้าเจียงก็มองว่าเป็นเรื่องดีที่พระเอกจะเข้าพิธีแต่งงานหลังจากแต่งงานแล้วพระเอกจะมีสิทธิ์เข้าร่วมปรึกษาหารืองานราชการแล้วก็ร่วมบริหารงานแผ่นดินแบบเปิดเผยแผนการที่วางไว้หลายปีจะได้เริ่มขึ้นได้อุ๊ยตายแล้วมีแผนอะไรกันคะแต่ว่าพระเอกเบรกไว้ก่อนเพราะบอกให้รอหลังงานแต่งให้เรียบร้อยภาพตัดไปที่นางเอกนั่งคิดย้อนหลังก่อนจะเข้ามาในวังหลวงเมื่อ3 เดือนก่อนมีผู้ชายใส่หน้ากากปลอมตัวเป็นโจรเข้าไปเข็นฆ่าตระกูลนางจนตายหมดแต่เพราะกลุ่มคนที่บุกมามีฝีมือไม่ธรรมดานางเอกก็เลยรู้ว่าต้องไม่ใช่ฝีมือโจรธรรมดาแน่ต้องเป็นคนในวังหลวงนางเอกเลยจำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในวังโดยเลือกอาศัยอำนาจของพระเอกด้านไต้เท้าเจียงก็กำลังทรมานผู้ชายคนหนึ่งที่จับมาได้มีพระเอกสั่งว่าให้เบามือหน่อยเพราะยังมีผลประโยชน์ไม่อยากให้ตายหลังจากโดนทรมานผู้ชายคนนั้นก็ยอมสารภาพทุกอย่างว่าเป็นกัวเหิงนะชายขององค์ชายใหญ่ที่สั่งให้ตัวเองนำหลักฐานการกบฏของราชครูไปซ่อนในตระกูลเจ้าพอรู้ว่ากัวเหิงอยู่เบื้องหลังจู่ๆพระเอกก็ลุกขึ้นเดินจากเก้าอี้อ้าวพระเอกเดินได้นี่นาคนที่โดนทรมานพอเห็นพระเอกเดินได้ยิ่งกลัวไปใหญ่พระเอกสั่งให้ทรมานต่อไปเพื่อให้พูดทุกอย่างออกมาให้หมดแล้วให้หาคนที่ปลอมตัวเป็นคนที่โดนทรมานส่งเข้าไปอยู่ข้างกายองค์ชายใหญ่แหมพระเอกแผนสูงใช่ย่อยส่วนนางเอกกำลังนั่งอ่านประวัติพระเอกแล้วก็เจอว่าพระเอกเป็นแค่รัชทายาทที่มีแต่ตำแหน่งไร้อำนาจเป็นเพราะขี้ขลาดไร้ฝีมือแถมเดินไม่ได้นี่แหละจ้าที่เข้าทางนางเอกจะได้ตามหาคนที่ฆ่ายกครัวบ้านนางได้สะดวกแถมลายมังกรบนหน้ากากของกลุ่มคนวันนั้นก็เหมือนกับของพระเอกไม่มีผิดนางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมคนไร้ประโยชน์แบบพระเอกถึงทำกับบ้านนางแบบนี้ก็เลยตั้งใจแต่งงานกับพระเอกเพื่อสืบและแก้แค้นแต่สาวใช้ไปสืบมาให้ได้ว่าองค์ชายหลายคนในวังก็ใช้ลายมังกรคล้ายกันก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจมีคนอื่นใส่ร้ายพระเอกก็ได้ส่วนคุณหนูเซินก็กำลังคุกเข่าสำนึกผิดเพราะไม่คิดว่าวันนั้นพระเอกจะปรากฏตัวแต่กุ้ยเฟยขอให้ฮ่องเต้ได้พระราชทานงานแต่งให้นางกับองค์ชาย3แล้วคุณหนูเซินให้คำมั่นสัญญากับพ่อว่าหลังแต่งงานจะพยายามช่วยทำแผนของพ่อกับองค์ชาย3ให้สำเร็จ
ในคืนวันแต่งงานของพระเอกพวกขุนนางไม่สนใจจ้าแต่ว่าไปรวมตัวกันที่จวนองค์ชาย3พระเอกก็ไม่แคร์เพราะรู้อยู่แล้วว่าที่องค์ชาย3ต้องการคืออำนาจแล้วยึดตำแหน่งตัวเองที่ตำหนักบุรพาจู่ๆก็มีคนร้ายเข้ามาหวังฆ่านางเอกแต่นางเอกเอาตัวรอดได้และพยายามสู้กลับแถมยังเก่งพอตัวด้วยนะแต่ก็ยังสู้แรงคนร้ายที่เป็นผู้ชายไม่ได้นางเอกกำลังจะเพลี้ยงพล้ำก็มีผู้ชายใส่หน้ากากอีกคนมาช่วยไว้ผู้ชายคนนี้ทะเลนมากนะไม่ได้ช่วยอย่างเดียวยังพูดจากวนประสาทด้วยแต่เพราะใส่หน้ากากอยู่นางเอกก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครเซียหรือองครักษ์ของพระเอกรีบเข้ามาดูว่านางเอกเป็นไงบ้างแต่เจอนางกำนันของนางเอกดับเป็นชุดเพราะนี่เป็นวันมงคลกลับปล่อยให้มีคนร้ายเข้ามาลอบสังหารได้เสร็จแล้วก็ออกตัวว่าถ้าเพราะนางไม่มีวรยุทธ์อยู่บ้างนะคงช่วยนางเอกไม่ทันแน่ส่วนนางเอกแกล้งทำหน้าตกใจแบบเป็นคุณหนูอ่อนต่อโลกแหมเนียนอยู่นะทุกคนแล้วยังถามด้วยว่าพระเอกปลอดภัยไหมแหมแอบอ่อนแอเก่งส่วนพระเอกยังใส่หน้ากากอยู่นั่นไงว่าแล้วพระเอกนี่แหละจ้าเป็นคนไปช่วยนางเอกที่สำคัญพระเอกเลยรู้หมดว่านางเอกแกล้งอ่อนแอแต่ความจริงแล้วเป็นเสือดาวน้อยที่สู้คนใต้เท้าเจียงมารายงานว่าจับคนที่ลอบสังหารได้มันสารภาพว่าองค์ชายใหญ่เป็นคนส่งพวกมันมาแต่ไม่ได้จะมาฆ่านางเอกอย่างเดียวที่จริงตั้งใจจะฆ่าพระเอกแล้วป้ายความผิดให้นางเอกที่มีความแค้นต่อราชวงศ์โอ้โหศัตรูรอบด้านขนาดนี้นี่เองพระเอกถึงได้แกล้งเดินไม่ได้พอคุยกับใต้เท้าเจียงเสร็จพระเอกก็นั่งรถเข็นมาหานางเอกที่ตำหนักแหมเอ็นดูมากจากทั้งคู่แกล้งทำเป็นแอปอ่อนแอใส่กันเล่นละครอย่างหนักแถมนางเอกยังเตรียมขวดยาเล็กๆซุกไว้ใต้หมอนพระเอกให้องครักษ์เซียกับแม่นางสู้จูคนสนิทนางเอกออกจากห้องไปแล้วปลอบใจนางเอกเรื่องเหตุการณ์ร้ายๆแล้วขอให้นางเอกช่วยพยุงมานั่งบนเตียงหน่อยแล้วก็เล่าว่าฮ่องเต้หาหมอทั่วใต้ล่ามารักษาขาให้จนตอนนี้เลิกหวังจะกลับมาเป็นปกติพอพระเอกขึ้นไปนั่งที่เตียงก็เหลือไปเห็นขวดยาที่นางเอกซุกไว้แต่ความจริงแล้วว่ามันเป็นยาที่ช่วยให้ท้องเพราะแผนการนางเอกคือต้องการตั้งท้องลูกพระเอกเพื่อกุมอำนาจตำหนักบุรพาเอาไว้ให้ได้เพื่อแก้แค้นให้ครอบครัวตัวเองส่วนพระเอกผู้อ่อนแอเป็นแค่มากสำหรับนางเอกเท่านั้นพอพระเอกถามว่ายาอะไรนางเอกก็โกหกว่าเป็นยาช่วยให้หลับเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องกับที่บ้านนางก็นอนไม่ค่อยดีพระเอกเลยชวนดื่มเหล้ามงคลแล้วบอกต่อไปนี้ให้นางเอกวางเรื่องทุกข์ใจลงบ้างพระเอกจะช่วยแบ่งเบาให้เองแต่หลังจากดื่มไปแค่แก้วเดียวนางเอกก็เมาแล้วก็เซไปเซมาผลักพระเอกลงนอนพร้อมจูบโอ้ยแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรกันต่อเพราะนางเมาหลับไปเลยตกลงนางเมาจริงหรือตั้งใจอ่อยพระเอกคะหลังจากนางเอกหลับพระเอกก็หยิบเหล้ามาดมแล้วสงสัยในเจตนานางเอกว่าทำไมถึงรีบร้อนอยากมีทายาทหรือว่าจะมีแผนการอื่นแอบแฝงวันรุ่งขึ้นนางกำนันเอาชุดมาให้พระเอกเปลี่ยนองครักษ์มาแจ้งว่าวังหลวงเรียกนางเอกกับพระเอกเข้าวังแต่ไม่ได้ไปเพื่อทำความเคารพเป็นการเรียกนางเอกไปอบรมสั่งสอนแต่งเข้ามาวันแรกนางเอกก็จะโดนรุมซะแล้วนางเอกไปพบกุ้ยเฟยด้วยท่าทางสุภาพนอบน้อมแต่กุ้ยเฟยโมโหเรื่องที่นางเอกทำผิดจารีตก่อนแต่งจะลงโทษด้วยการไม่ให้ใส่เสื้อผ้าสวยๆสั่งให้นางกำนันไปถอดเสื้อผ้านางเอกออกแต่นางเอกแก้ปัญหาด้วยการเดินหลบไปมาจนนางกำนันเดินชนคุณหนูเสิร์นล้มนางกำนันรีบเข้าไปพยุงพอคุณหนูเสิร์นลุกได้ก็ด่านางเอกว่าทำให้เกิดภัยพิบัติกับครอบครัวตัวเองเลยไม่เหมาะสมกับตำแหน่งพระชายาของพระเอกสักนิดแต่นางเอกแก้ต่างให้ตัวเองว่าฮ่องเต้เป็นคนรับสั่งเองว่าตระกูลสวีจงรักภักดีทั้งตระกูลแล้วก็ยังพระราชทานงานแต่งให้พระเอกหรือคุณหนูเสิร์นจะหาว่าฮ่องเต้ทำผิดโอ้โหกุยเฟยเลยรีบตัดบทถามเรื่องการลอบสังหารที่เกิดขึ้นแล้วตำหนิว่าทำไมปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ตำหนักบุรพาเป็นรากฐานของทั้งประเทศนางเอกฉลาดมากบอกว่านางโตมานอกวังไม่ค่อยรู้เรื่องกฎในวังหลวงแต่มีข้อหนึ่งที่ต้องรู้คือต้องเป็นพ่อแม่สามีเท่านั้นมั้งที่จะว่ากล่าวตักเตือนลงโทษได้คนอื่นไม่มีสิทธิ์จ้ากุยเฟยส่งซิกให้นางกำนันจัดการนางเอกนางกำนันก็เลยรีบด่าว่านางเอกสามหาวแล้วพุ่งจะมาตบหน้าแต่กลับเจอนางเอกตบความก่อนนางเอกหันไปพูดกับกุยเฟยว่านางไม่รู้ว่าทำอะไรผิดแต่เพื่อหน้าตาของราชวงศ์โปรดช่วยชี้แนะหน่อยจู่ๆกุยเฟยกลับลุกมาคุกเข่าต่อหน้านางเอกคุณหนูเสินเห็นกุ้ยเฟยคุกเข่าชีก็ต้องทำตามแบบเซ็งๆกุ้ยเฟยบอกว่านางมีหน้าที่ดูแล6ตำหนักการเรียกนางเอกเข้ามาสอบถามวันนี้ก็เป็นแค่กฎระเบียบไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินและไม่ได้มองข้ามเรื่องฐานันดรเพราะความจริงแล้วตอนนี้ตำแหน่งของเฮาว่างอยู่ตำแหน่งพระชายาของพระเอกก็เลยเป็นตำแหน่งสตรีที่สูงสุดในวังหลวงโอ้โหส่วนพระเอกนั่งบนรถเข็นรอเข้าเฝ้าฮ่องเต้อยู่หน้าตำหนักแต่ยังเข้าไม่ได้
เพราะว่าพระชายาเข้าเฝ้ากุ้ยเฟยอยู่ฮ่องเต้ก็เลยให้องค์ชายสามมาเข้าเฝ้าก่อนพระเอกได้แต่แกล้งไอให้ดูน่าสงสารต่อไปไม่นานองค์ชายสามก็เดินออกมาเข้าไปแสดงความยินดีที่พระเอกได้แต่งงานแล้วก็แกล้งถามถึงเรื่องเมื่อคืนยังไม่ทันตอบนางเอกก็เข้ามาซะก่อนนางเอกเข็นพระเอกไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้พระราชทานทองกับข้าวของให้เป็นจำนวนมากเพื่อเป็นของขวัญแต่งงานแล้วก็พูดถึงแม่พระเอกว่าต้องดีใจมากที่เห็นว่าพระเอกแต่งงานแล้วแต่พอพูดถึงแม่ขึ้นมาพระเอกก็มีปฏิกิริยาตอบสนองแปลกๆแต่นางเอกก็แอบเห็นซะด้วยยิ่งฮ่องเต้ยิ่งพูดเรื่องแม่พระเอกก็ยิ่งมีสีหน้าโกรธแค้นแต่พยายามเก็บไว้ฮ่องเต้ยังพูดถึงเรื่องการลอบสังหารว่าโชคดีที่นางเอกไม่เป็นอะไรมากพอพูดจบพระเอกก็รีบทูลลาเพื่อไปไหว้ป้ายชื่อแม่กุยเฟยกำลังคุยกับองค์ชายสามนางโมโหมากตอนแรกกะใช้การอบรมสั่งสอนคราวนี้ข่มความหยิ่งพยองของนางเอกแต่ไม่คิดว่านางเอกจะแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาแล้วมาพูดว่านางไม่ใช่ฮองเฮาไม่มีสิทธิ์องค์ชายสามรีบปลอบแม่ไม่ให้โกรธเพราะคนที่สั่งให้นางเอกมารับการอบรมก็คือฮ่องเต้แสดงว่าคนที่อยากลดทอนอำนาจนางเอกก็คือฮ่องเต้และในราชสำนักพระเอกก็แทบไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรพระเอกมาทำความเคารพป้ายวิญญาณของแม่ที่จากไปแล้วก็บอกว่าตอนนี้พระเอกมีคนอยู่เคียงข้างแล้วก็หันมาหานางเอกสั่งให้นางเอกเรียกตัวเองว่าท่านพี่แล้วพระเอกก็จะเรียกนางเอกว่าน้องหญิงแต่งงานกันแล้วแต่ไม่ค่อยจะรักกันสักทีเนาะดูเกรงใส่กันตลอดที่ตำหนักบุรพานางเอกให้สู้จูไปสืบเรื่องชายสวมหน้ากากที่เข้ามาช่วยเมื่อคืนแต่ก็ไม่ได้อะไรคืบหน้าทั้งคู่พูดถึงข่าวลือของพระเอกที่ทั้งวังหลวงต่างก็มองว่าเป็นคนไร้ประโยชน์แต่นางเอกไม่คิดงั้นเพราะถ้าเป็นงั้นจริงทำไมพระเอกถึงรอดมาถึงวันนี้ได้แถมตอนอยู่ในวังนางเอกก็ยังรู้สึกว่าพระเอกไม่ได้ขี้ขลาดดูท่าทางยังจะระแวงนางอีกต่างหากหลายวันผ่านไปสู้จูให้คนใช้ย้ายเข้าของอย่างระมัดระวังเพราะข้างในกล่องเป็นของรักของนางเอกส่วนพระเอกกำลังอ่านหนังสือองครักษ์มารายงานว่านางเอกกำลังขนของเข้าไปในเรือนข้างๆที่พระเอกเตรียมไว้ให้นางเอกจะใช้ห้องนั้นเป็นห้องฝึกพิณเพราะสู้จูบอกว่านางเอกชอบเล่นพิณเป็นพิเศษตัดไปที่นางเอกกำลังเล่นพิณเล่นซะที่ไหนจ๊ะนางเอกเอาดาบที่อยู่ในกล่องออกมาฝึกรำดาบอย่างคล่องแคล่วจ้าไม่ได้อ่อนต่อโลกสักนิดส่วนพระเอกก็รู้ว่าที่นางเอกเข้าไปรับการอบรมสั่งสอนจากกุ้ยเฟยความจริงแล้วไปทำให้กุ้ยเฟยอับอายมากกว่าก็เลยชวนองครักษ์ไปดูซิว่านางเอกบริสุทธิ์อ่อนแอหรือว่าแกล้งโง่เพื่อหลอกกันแน่พระเอกลืมตัวลุกขึ้นจะเดินไปองครักษ์นี้รีบเข็นรถเข็นมาให้นั่งพอนั่งปุ๊บพระเอกก็รีบแกล้งไอกลายเป็นคนอ่อนแอพระเอกเข้ามาหานางเอกในเรือแล้วก็ถามว่าขาดเหลืออะไรไหมจะได้ให้คนหามาให้เสร็จแล้วก็เข็นรถไปใกล้กับกล่องที่นางเอกซ่อนดาบเอาไว้แล้วก็กำลังจะเปิดดูพระเอกกำลังจะเปิดกล่องที่ใส่ดาบยาวไว้ข้างในนางเอกรีบมาขวางก่อนจะโป๊ะบอกว่ายังจัดของไม่เสร็จก็เลยยังดูไม่ได้แต่ด้วยความสงสัยพระเอกเลยทำเป็นขออยู่ช่วยเก็บของนางเอกไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาตัวรอดด้วยการพลีกายดึงดูดความสนใจนางเอกกระโดดขึ้นตักพระเอกแล้วอ้อนว่าเมื่อคืนเป็นคืนเข้าหอแท้ๆแต่เมาหลับไปซะก่อนพระเอกบอกไม่ต้องใจร้อนแล้วก็ค่อยๆจะเข้าไปจูบนางเอกทำอะไรไม่ได้นอกจากกำหมัดแน่นถึงจะไม่อยากจูบแต่ก็ต้องอดทนเอาไว้เพื่อแก้แค้นโชคดีที่องครักษ์เสวียเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนนางเอกก็เลยรอดตัวไปใต้เท้าเจียงเอาจดหมายที่ใส่ลับส่งมาให้พระเอกเป็นรายชื่อขุนนางที่อาจรับผิดชอบการสอบขุนนางในปีนี้พระเอกดูแล้วเห็นว่ามีแต่คนขององค์ชายสามทั้งนั้นแสดงว่าองค์ชายสามกำลังคิดจะแทรกแซงการสอบขุนนางตระกูลขององค์ชายสามเป็นตระกูลนักปราชญ์มีเส้นสายจำนวนมากไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าจะแทรกแซงจริงแต่ข่าวที่ใส่ลับส่งมาคนอื่นก็คงได้มาด้วยพระเอกเลยสั่งว่าอย่าเพิ่งเผยไต่ให้นิ่งเอาไว้ก่อนส่วนนางเอกก็กำลังไร่รำกระบี่หลังจากไม่ได้ซ้อมมานานเพราะนางต้องหลบซ่อนๆเอามาซ้อมเพราะไม่อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงหลังจากซ้อมเสร็จก็มานั่งคุยกับท่านลุงหลิวที่เป็นหมอเพราะนางเอกอยากได้ยาที่ไร้สีไร้กลิ่นออกฤทธิ์ชาสำหรับพระเอกและยังอยากได้ยาบำรุงสำหรับตัวเองด้วยนางเอกยังคงมุ่งมั่นอยากตั้งท้องเพื่อให้มั่นคงและมีอำนาจนางเอกสั่งให้สู้จูตามหาชายใส่หน้ากากต่อไปเพราะว่าปกปิดตัวตนมาหานางเอกแบบนั้นน่าจะต้องมาอีกอย่างแน่นอนนางเอกตระเตรียมเนื้อกวางที่เป็นของบำรุงพละกำลังชั้นดีพระเอกรู้สึกได้ว่าน่าจะมีอะไรแอบแฝงก็เลยไม่อยากกินแต่นางเอกก็ขยันขยอจนพระเอกต้องกินเข้าไปพอกินเสร็จพระเอกก็ร้อนแปลกๆจนต้องวิ่งวุ่นออกกำลังกายแต่ก็คิดว่าโดนทรมานอย่างนี้คนเดียวไม่ได้เลยใส่หน้ากากบุกไปหานางเอกที่นอนอยู่แค่โผล่ไปปุ๊บนางเอกก็คว้ามีดใต้หมอนมาป้องกันตัวแต่ว่าทำอะไรพระเอกไม่ได้เลยจ้าพระเอกเอ่ยปากชวนนางเอกมาร่วมมือกันจัดการรัชทายาทหรือว่าถ้าอยากจัดการเชื้อพระวงศ์ทั้งหมดเลยก็ได้นางเอกด่ากลับว่าพูดจาไร้สาระแต่ว่าพระเอกก้มลงจูบนางเอกแบบไม่ทันตั้งตัวน
นางเอกเผลอปล่อยให้พระเอกจูบค่ะแต่พอได้สติก็กัดปากจนพระเอกเกิดซิปแต่เหมือนพระเอกยิ่งชอบนะแล้วก็ยังบอกนางเอกว่าคำสัญญาที่จะช่วยกันจัดการเชื้อพระวงศ์ยังคงเหมือนเดิมแล้วพระเอกก็เดินออกไปวันรุ่งขึ้นสายมารายงานให้องค์ชายสามกับคุณหนูเสินฟังว่าตำหนักบุรพาทุกอย่างเป็นปกติพระเอกรักใคร่นางเอกเป็นอย่างดีถึงจะจัดเตรียมห้องสำหรับเล่นพิณไว้ให้ส่วนนางเอกก็ทำน้ำแกงบำรุงร่างกายให้พระเอกกินทุกวันพอได้ยินว่าศัตรูอยู่ดีมีความสุของค์ชายสามก็อารมณ์เสียสุดๆคิดว่ากองทัพตระกูลสวีนับ400,000กลับถูกคนไร้ประโยชน์คว้าไปง่ายๆแต่คุณหนูเสินที่เป็นเมียก็รีบปลอบใจว่าพระเอกเป็นคนไร้ประโยชน์ส่วนนางเอกถึงจะฉลาดอยู่บ้างแต่มีอำนาจทหารในมือก็คงไม่มีปัญญาเอามาใช้มันจะไปมีค่าอะไรองค์ชายสามถึงอารมณ์ดีขึ้นที่ตำหนักบุรพานางเอกยกน้ำแกงมาอีกแล้วค่ะแล้วก็ขยันขยอให้พระเอกกินแต่พระเอกคราวนี้เลี่ยงไม่ยอมกินแต่ว่าแผลที่โดนนางเอกกัดเมื่อคืนมันยังไม่หายดีพอนางเอกทำถึงแผลพระเอกก็รีบเปลี่ยนประเด็นชวนนางเอกไปเที่ยวตลาดก่อนจะไปนางเอกก็ขอดูพระเอกกินน้ำแกงให้หมดซะก่อนสรุปว่าพระเอกเลี่ยงไม่ได้อีกแล้วจ้าจากนั้นทั้งคู่พร้อมองครักษ์ก็ไปเดินเล่นตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คนกับร้านขายของระหว่างเดินเล่นพระเอกได้ยินผู้ชาย2 คนซุบซิบกันเรื่องการซื้อขายข้อสอบขุนนางพระเอกเลยให้องครักษ์เซียตามไปสืบให้แน่ชัดแต่ว่าองครักษ์ไม่ได้ไปเองส่งซิกให้คนอื่นที่ปลอมตัวเป็นชาวบ้านที่ยืนอยู่ใกล้ๆนางเอกที่กำลังแกล้งทำเป็นเลือกของก็สั่งให้สู้จูส่งคนไปสืบเช่นกันที่ตำหนักองค์ชาย3ลูกน้องมารายงานว่าทำตามที่องค์ชายสั่งแล้วด้วยการก่อกวนแผนการโกงข้อสอบของตระกูลกัวเพราะปีก่อนตระกูลกัวก็โกงข้อสอบแบบนี้แต่องค์ชาย3เข้ามาช่วยปกปิดแผนให้พวกตระกูลกัวไม่รู้ว่าตัวเองทำพลาดปีนี้ก็เลยเล่นตุกติกออกนอกหน้ากะว่าจะทำเงินได้ก้อนใหญ่องค์ชาย3เลยสั่งให้รีบกำหนดให้กัวเหิงเป็นคนคุมสอบหลักพอเกิดเรื่องจะได้หนีความรับผิดชอบไม่ได้ลูกน้องพระเอกสืบจนรู้ว่ามีการไขข้อสอบจริงแต่พระเอกสงสัยว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ที่แท้จริงแน่เพราะถ้าเป็นตระกูลกัวคงไม่ทำโจงครึ่มขนาดนั้นมั้งแสดงว่าต้องมีมือมืดคอยป่วนพระเอกเลยให้องครักษ์เซียกับใต้เท้าเจียงคอยดูพฤติกรรมองค์ชายใหญ่กับองค์ชาย3เอาไว้เพราะเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับ2 คนนี้แน่กุยเฟยกับองค์ชาย3ช่วงนี้กำลังเป็นที่โปรดปรานของเต้แต่กุยเฟยมองว่าพระเอกพิการถึงจะมีพระชายาแล้วก็ดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้มากตอนนี้น่าจะไปกำจัดองค์ชายใหญ่กันก่อนดีกว่าองค์ชาย3ก็เห็นด้วยกับแม่อ่ะเอาแล้วจ้ะเริ่มเล่นงานองค์ชายใหญ่แล้วจ้ะส่วนนางเอกก็สืบจนรู้เรื่องการซื้อขายข้อสอบเช่นกันแต่แค่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่ถึงไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะแค่องค์ชายทั้งหลายตีกันเองก็เป็นผลดีกับนางเอกสุดๆที่ท้องพระโรงเหล่าขุนนางพระเอกองค์ชายใหญ่องค์ชาย3มารวมตัวกันถวายบังคมฮ่องเต้เพื่อประชุมหาผู้คุมสอบหลักของการสอบขุนนางปีนี้กัวเหิงเดินออกมาเสนอความคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ขอเสนอให้พระเอกรับหน้าที่เพราะพระเอกจะเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ตอนนี้ก็แต่งงานแล้วสมควรแก่เวลาที่จะสร้างผลงานและแสดงอำนาจตัวเองประชาชนจะได้เห็นความสามารถพระเอกจะปฏิเสธแต่จู่ๆองค์ชายใหญ่ก็พูดแทรกขึ้นว่าพระเอกเหมาะสมที่สุดองค์ชาย3กลับคิดตรงข้ามแล้วเสนอความคิดว่าพระเอกยังไม่มีผลงานใดๆกลัวว่าพวกบัณฑิตจะไม่ยอมรับความสามารถจากนั้นขุนนางก็ค่อยๆก้าวมาพูดว่าเห็นด้วยกับองค์ชาย3ฮ่องเต้ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่แล้วก็เห็นว่าเป็นความคิดที่ดีตกลงสั่งการให้พระเอกเป็นคนรับหน้าที่เป็นผู้คุมสอบหลักของการสอบขุนนางคราวนี้หลังจบการประชุมองค์ชาย3รีบไปบ่นกับกุ้ยเฟยว่าจู่ๆองค์ชายใหญ่กับกัวเหิงก็ไปเสนอให้พระเอกรับหน้าที่คุมสอบไปซะได้กุ้ยเฟยสงสัยว่าทำไมทิศทางเรื่องนี้มันแปลกๆจู่ๆมาเสนอชื่อพระเอกเพื่อน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลกุ้ยเฟยเลยให้องค์ชาย3หยุดแผนการเอาไว้ก่อนแต่ดูองค์ชาย3ก็ไม่ค่อยเชื่อฟังแม่เท่าไหร่นะนางเอกก็คิดว่าเรื่องนี้สร้างปัญหาให้พระเอกกับนางเช่นกันเพราะการสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นมันมีการโกงกันอยู่ถ้ามีอะไรผิดพลาดพระเอกต้องเดือดร้อนนางเอกก็เลยให้สู้จูไปสืบมาว่าใครที่อยู่เบื้องหลังแผนการชั่วแต่พระเอกคาดการไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้องค์ชาย3เองก็อยากจะป้ายความผิดให้องค์ชายใหญ่เรื่องการโกงองค์ชายใหญ่ก็อยากจะหาทางรอดด้วยการให้คนไร้ประโยชน์อย่างตัวเองมารับตำแหน่งนี้ทุกอย่างกำลังเข้าทางพระเอกเลยจ้าเพราะพระเอกจะได้สร้างผลงานและได้สั่งสอนองค์ชายทั้ง2คนด้วยคืนนั้นนางเอกเริ่มวางแผนแล้วว่ายังไงตอนนี้ก็ต้องท้องให้ได้ก่อนส่วนหลังจากนั้นพระเอกก็จะเป็นแค่คนตายที่ยังหายใจได้สำหรับนางก็พอโอ๊ยใจร้ายตัดไปที่พระเอกกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องหนังสือองครักษ์ต้องเข้ามาดับเทียนบังคับให้ไปนอนนางเอกเดินมาเรียกที่หน้าประตูพระเอกก็เลยรีบเดินไปนอนที่เตียงพอนางเอกเข้ามาก็จู่โจมเลยว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วทำไมพระเอกถึงไม่ยอมนอนด้วยกลับมานอนคนเดียวที่ห้องหนังสือพระเอกแก้ตัวว่าไม่ค่อยสบายนางเอกก็เลยเข้าไปกอดแบบ
อ้อยมากค่ะรถอ้อยคว่ำแล้วค่ะแต่พระเอกก็พูดว่าอยากทนุถนอมนางเอกไว้ไม่อยากฝืนใจเพราะการแต่งงานระหว่างเราเป็นแค่อุบัติเหตุนางเอกคือนางมาเพื่อมีลูกตามแผนเนาะเลยบอกตรงๆเลยว่านางชอบพระเอกตั้งแต่แรกเห็นพระเอกบอกว่าชอบนางเอกเช่นกันแล้วทั้งสองคนก็ค่อยๆจูบกันแล้วได้อุ่นเตียงสมใจนางเอกจ้าซูจูให้คนไปสืบจนได้เรื่องว่ามีคน2 ฝ่ายกำลังตรวจสอบเรื่องการโกงข้อสอบอยู่นางเอกถึงได้รู้แล้วว่าองค์ชาย3พยายามโค่นองค์ชายใหญ่ให้ได้นางเอกสั่งให้หาหลักฐานมาเพิ่มแล้วก็คิดแผนเพื่อให้พระเอกเป็นคนเปิดโปงเรื่องนี้ใช้บันไดนี้ไต่ขึ้นไปให้มีชื่อเสียงพอทุกอย่างเรียบร้อยนางเอกค่อยมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่หลังส่วนเรื่องคนใส่หน้ากากที่ตามหาซูจูก็ยังไร้เบาะแสแต่นางเอกรู้สึกว่าถ้าปกปิดตัวตนขนาดนี้แสดงว่าต้องซ่อนอะไรไว้แน่แล้วนางเอกก็คิดในใจว่าแผลของพระเอกกับผู้ชายที่ใส่หน้ากากตรงกันอย่างน่าประหลาดแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปสั่งให้ซูจูไปสืบต่อไปถึงแม้นางเอกจะวางแผนช่วยพระเอกอยู่แต่พระเอกก็วางแผนทั้งหมดไว้แล้วเช่นกันองครักษ์มารายงานว่าทำตามที่พระเอกสั่งจนตอนนี้องค์ชาย3หลงกลเรียบร้อยครั้งนี้จะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวแต่พระเอกแย้งว่าไม่ขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็น่าจะทำให้องค์ชายใหญ่หลุดจากรายชื่อผู้สืบทอดบัลลังก์ได้แต่องค์ชาย3เนี่ยนะเป็นที่โปรดปรานของเต้มากเรื่องแค่นี้เต้คงไม่ทิ้งหมักอย่างองค์ชาย3หรอกต้องใจเย็นๆค่อยๆวางแผนต่อไปก่อนที่องครักษ์จะขอตัวไปทำงานพระเอกก็สั่งให้ไปซื้อขนมอบซิ่งเหรินที่ห่อเทียนเชียงแล้วก็ส่งไปให้นางเอกด้วยอันนี้มีความเอาใจภรรยาจ้าส่วนที่ตำหนักของนางเอกท่านลุงหลิวเอายาที่นางเอกต้องการมามอบให้ยาไร้สีไร้กลิ่นดูภายนอกเหมือนร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่ความจริงแล้วพิษนี้จะสะสมในร่างกาย3 ปีก็จะตายแบบหลับไหลไปเลยยานี้มีชื่อว่าสู่สุขติแม้หมอหลวงก็ไม่รู้เช่นกันเพราะกินปริมาณน้อยเพียง3 วันครั้งหลังจากนั้นลุงหลิวก็กลับไปนางเอกนั่งมองยาด้วยหน้าสุดเครียดซูจูยกขนมที่พระเอกให้องครักษ์ไปซื้อมาให้ซึ่งเป็นขนมที่นางเอกชอบแต่นางเอกปฏิเสธไม่อยากกินเพราะไม่อยากให้พระเอกทำดีกับนางมากไปอยากให้การแก้แค้นให้ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับนางตอนนี้คืนนั้นนางเอกปลอมตัวออกจากตำหนักไปตลาดแล้วแอบฟังคนที่กำลังจะสอบบัณฑิตแจกข้อสอบที่ซื้อมากันแล้วนางเอกก็วิ่งไปอีกฝั่งของตลาดโดยที่ไม่รู้เลยว่าพระเอกใส่หน้ากากมองดูนางอยู่อีกด้านนางเอกกลับมาตำหนักแล้วถามซูจูว่ามีใครสงสัยอะไรไหมซูจูรีบบอกว่าไม่มีตอนนี้พระเอกกำลังเร่งอ่านข้อสอบปีก่อนๆอยู่แล้วซูจูก็ออกจากห้องไปนางเอกรู้สึกได้ว่านางไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องพระเอกใส่หน้ากากเดินเข้ามาหานางเอกก็งงว่าทำไมเป็นคนนี้โผล่มาอีกแล้วต้องการอะไรกันแน่พระเอกก็รู้เลยว่าชอบนางเอกไงทำไมนางเอกทำเป็นไม่เข้าใจแล้วพระเอกก็หยิบยาสู่สุขติออกมาถามว่าจะเอาไปใช้กับใครหรือว่าจะเป็นรัชทายาทแต่รัชทายาทเดินไม่ได้ไรประโยชน์ขนาดนั้นจัดการแบบอื่นง่ายกว่าทำไมต้องใช้ยาพิษให้มันยุ่งยากนางเอกไม่ตอบแต่ถามกลับว่าถ้าอยากจะร่วมมือกันจริงๆทำไมถึงไม่เปิดเผยใบหน้าล่ะพระเอกบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแต่เรื่องที่อยากช่วยนางเอกแก้แค้นความจริงเราลงเรือลำเดียวกันนานแล้วแต่ตัวเองยังเปิดเผยตัวตนกับนางเอกไม่ได้รับรองได้แค่ว่าในตำหนักบุรพานี้นางเอกจะปลอดภัยแน่นอนจู่ๆนางเอกก็ถามเลยว่าพระเอกคือรัชทายาทใช่ไหมพระเอกตกใจรีบปฏิเสธแล้วก็ก้มลงจะจูบแต่นางเอกผลักให้ถอยไปพระเอกก็เลยโยนขวดยาให้แล้วจากไปเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกง่วนกับข้อสอบบนโต๊ะจู่ๆใต้เท้าเจียงก็เข้ามาแจ้งว่าองค์ชายใหญ่เหิมเกริมจัดหัวข้อการสอบปีนี้ที่จริงควรให้พระเอกเป็นคนออกแต่กลัวเหิงกลับกำหนดหัวข้อการสอบคำหน้าคำตาพระเอกไปเลยให้เหตุผลว่าเวลากระชั้นชิดพระเอกก็ไม่แคร์เพราะพวกนั้นคงคิดว่าความสามารถพระเอกไม่น่าจะออกข้อสอบได้ มันจะดูถูกกันเกินไปแล้วไต้เท้าเจียงมาหาพระเอกบอกว่าตอนนี้องค์ชายใหญ่กับองค์ชาย3กำลังแทงข้างหลังกันแบบไม่มีใครยอมแพ้แถมคนในราชสำนักก็เล่นงานกันเองแต่ละฝ่ายสูญเสียพรรคพวกไปไม่น้อยตอนนี้ทั้ง6 กรมไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วพระเอกก็เลยสั่งว่าตำแหน่งขุนนางที่ว่างอยู่ให้พยายามผลักดันคนของเราให้ขึ้นแทนแล้วจู่ๆก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นซึ่งเป็นเสียงที่องครักษ์แจ้งเตือนว่านางเอกกำลังจะเข้ามาในตำหนักพระเอกมานั่งรอนางเอกข้างนอกซึ่งนางเอกพาท่านลุงหลิวเยี่ยนมาแนะนำให้พระเอกรู้จักท่านลุงเป็นหมอทหารในกองทัพพ่อนางเอกที่เก่งมากนางเอกก็เลยอยากให้มารักษาขาให้แต่ความที่พระเอกไม่อยากให้หมอที่ไหนมาแตะต้องเพราะกลัวความลับแตกเลยบอกปัดว่าที่ผ่านมาพระเอกผิดหวังกับการรักษามาหลายครั้งและไม่อยากผิดหวังซ้ำๆไม่ขอรักษาดีกว่านางเอกทำอะไรไม่ได้นอกจากไปต้มน้ำแกงให้พระเอกกินอีกแล้วหลังจากนางเอกเดินไปพระเอกก็สั่งให้องครักษ์กินน้ำแกงแทนแต่องครักษ์รีบปฏิเสธทันทีสงสารใครก่อนดีคะเนี่ยนางเอกเดินออกมาก็
ก็คุยกับลุงหลินเพราะนางเอกรู้สึกสงสัยว่าทำไมพระเอกรีบปฏิเสธหรือว่าขาพระเอกจะหายแล้วแต่ลุงกลับคิดว่าการรักษาหลายครั้งแล้วไม่หายสักทีอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจก็ได้ช่วงหัวค่ำนางเอกก็ไม่พลาดเอาโจ๊กที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆมาเสิร์ฟให้ถึงห้องพระเอกก็กลัวไม่กล้ากินเพราะรู้อยู่ว่านางเอกมียาพิษเลยปฏิเสธว่าเพิ่งกินข้าวเย็นมากินอีกไม่ไหวแต่นางเอกขยันขยอจนพระเอกจะยอมกินจู่ๆนางเอกก็แกล้งทำโจ๊กหกใส่ขาพระเอกโอ้โหแผนสูงแต่พระเอกก็ทนเก่งพยายามไม่แสดงความเจ็บปวดทั้งที่เจ็บมากขาเป๋มันจะมีความรู้สึกมาเจ็บได้ยังไงก่อนนางเอกรู้สึกผิดมากที่ทำให้พระเอกไปว่าราชการที่ท้องพระโรงไม่ได้ถ้าฮองเต้จะลงโทษนางก็จะขอรับความผิดไว้คนเดียวพระเอกไม่กล่าวโทษอะไรนางเลยนางเอกก้มลงหนุนที่ขาพระเอกพอเงยหน้าก็เห็นว่าตรงคอพระเอกมีไฝอยู่ซึ่งนางเอกก็จำได้ว่าผู้ชายใส่หน้ากากก็มีเช่นกันก็เลยเริ่มสงสัยว่าตกลงพระเอกเป็นใครกันแน่นางเอกเข้ามาในครัวเพื่อดูอาหารที่เหล่าพ่อครัวเตรียมให้พระเอกแล้วแกล้งทำเป็นชื่นชมฝีมือการทำน้ำแกงพอพ่อครัวหันไปทำอย่างอื่นนางเอกก็หยอดยาสู่สุขติลงไปในน้ำแกงพระเอกกำลังเล่นหมากล้อมกับใต้เท้าเจียงคุยเรื่องนางเอกใต้เท้าเจียงอยากให้บอกความจริงไปแต่พระเอกคิดว่ายังไม่ถึงเวลาถ้าบุ่มบ่ามบอกไปตอนนี้อาจมีอันตรายมาถึงนางเอกได้องครักษ์เอารายชื่อผู้เข้าสอบที่โกงมาให้แต่พระเอกคิดว่ารายชื่ออย่างเดียวไม่สามารถเอามาเป็นหลักฐานที่ตำหนักหัวเหรียญกุ้ยเฟยทำเป็นออกปากชมว่าพระเอกดูแลเรื่องการสอบปีนี้ได้ดีมากฮองเต้วางใจได้เลยแต่พอฮองเต้ไปปุ๊บนางก็พลิกเป็นอีกคนเลยจ้าบอกว่าถึงวันสอบเมื่อไหร่พระเอกต้องปลิวแน่โอ้ยร้ายจริงส่วนที่ตำหนักบูรพานางเอกกับพระเอกนั่งกินข้าวด้วยกันนางเอกสีหน้าเคร่งเครียดเพราะต้องเอาน้ำแกงที่ใส่ยาพิษให้พระเอกกินจู่ๆพระเอกก็ขอสลับถ้วยน้ำแกงกับนางเอกอ้างว่าของตัวเองอุ่นกำลังดีนางเอกจะได้กินได้สะดวกนางเอกหน้าเสียไม่รู้จะปฏิเสธยังไงก็เลยรับมาแล้วกำลังจะใช้ช้อนตักกินจู่ๆองครักษ์ก็ส่งสัญญาณให้คนรับใช้เดินมาแล้วก็แกล้งให้คนใช้สะดุดจนน้ำแกงในถ้วยหกหมดพระเอกรีบเอาตะเกียบตัวเองวางลงที่พื้นนางเอกตัวลื่นน้ำแกงก็เลยจะขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่เดินเหยียบตะเกียบที่พระเอกวางไว้จนลื่นล้มไปนั่งบนตักพระเอกจังหวะเขาสวีทกันองครักษ์กับซูจูรีบหันหลังให้พระเอกโอบนางเอกไว้แล้วบอกไม่ต้องรีบดูสิหัวใจเต้นเร็วขนาดนี้คงตกใจมากใช่ไหมแหมรู้ทั้งรู้ก็แกล้งอยู่นั่นน่ะเนาะนางเอกรีบปฏิเสธแล้วลุกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพระเอกกลับมาในห้องหนังสือพอองครักษ์มาพระเอกก็ให้เก็บกวาดยาพิษอย่าให้เหลือร่องรอยองครักษ์รับคำสั่งแต่ก็อดห่วงไม่ได้เพราะนี่ครั้งที่2แล้วที่นางเอกพยายามฆ่าพระเอกที่จริงในห้องครัวพ่อครัวเห็นว่านางเอกใส่อะไรบางอย่างลงไปพอนางกำนันยกถ้วยน้ำแกงมาวางให้บนโต๊ะก็เลยเคาะถ้วยเป็นสัญลักษณ์เพื่อเตือนในปัจจุบันองครักษ์คิดว่าถ้ามีครั้งที่2ก็ต้องมีครั้งที่3ครั้งที่4อีกถ้าวันไหนพระเอกเผลอพลาดไปทำให้บาดเจ็บขึ้นมาจะทำยังไงพระเอกรีบสั่งให้หยุดพูดเพราะว่าองครักษ์ไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์พระชายาแต่องครักษ์ก็คิดว่าควรจะบอกความจริงใช้ความจริงใจแลกความจริงใจจะได้คลายความสงสัยในใจด้วยพระเอกฟังแล้วก็คิดหนักแต่ก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาให้รออีกหน่อยส่วนนางเอกก็สงสัยหนักว่าทำไมพระเอกมีเล่ห์เหลี่ยมลึกล้ำขนาดนี้ไม่แน่ว่าอาจจะรู้แผนนางตั้งนานแล้วก็ได้แต่ไม่ได้พูดออกมาแล้วแกล้งทำเป็นเล่นละครว่าป่วยซูจูเอารายชื่อผู้เข้าสอบที่สายลับนางเอกที่ชื่อติงส่งมาให้นางเอกเลยวางแผนจะส่งรายชื่อไปให้พระเอกตกดึกวันนั้นนางเอกใช้ผ้าบังหน้าแล้วก็เอารายชื่อผู้เข้าสอบไปวางบนโต๊ะทำงานพอออกมาจากห้องหนังสือก็เจอพระเอกใส่หน้ากากโผล่มาอีกแล้วแต่นางเอกก็ไม่แปลกใจแล้วที่เจอผู้ชายใส่หน้ากากในตำหนักบูรพานางเอกคิดว่าต้องเป็นคนในพระเอกพยายามบอกใบ้นางเอกว่ากำลังแก้แค้นผิดคนไหมถ้าไม่ใช่พระเอกที่ฆ่าตระกูลสวีจะทำยังไงนางเอกก็เลยบอกว่าตอนนี้หาความจริงอยู่ถ้าแก้แค้นไปแล้วแต่ไม่ใช่พระเอกก็จะยอมชดใช้ด้วยชีวิตพอพูดจบนางเอกจะเดินกลับพระเอกก็ดึงตัวมาก่อนแล้วบอกให้รออีกหน่อยความจริงที่นางต้องการพระเอกจะหามาให้เองแล้วจะได้รู้ว่าที่จริงพระเอกเพียงแค่ต้องการปกป้องนางเท่านั้นหลังจากนั้นนางเอกก็กลับมาที่ตำหนักเห็นพระเอกนอนหลับอยู่บนเตียงนางเอกเดินเข้าไปจะเอามือลูบหน้าแต่ก็เปลี่ยนเป็นจะบีบคอแทนพร้อมพูดว่าไหนพระเอกบอกว่าปกป้องอย่างพระเอกจะเอาอะไรมาปกป้องนางเอกดึงมือกลับแล้วล้มตัวลงนอนหันหลังให้ก็เลยไม่เห็นว่าพระเอกลืมตามองอยู่ใต้เท้าเจียงกับองครักษ์เปิดดูรายชื่อที่นางเอกแอบเอามาวางให้แล้วก็ตกใจเพราะงงว่าใครที่สามารถชดเชยช่องโหว่ในรายชื่อที่พวกตัวเองตามหาอยู่ได้ทั้งหมดพระเอกสั่งให้ไปตามที่อยู่ที่เขียนไว้ในกระดาษแล้วควบคุมตัวคนเหล่านั้นเอาไว้ใต้เท้าเจียงรีบไปทำตามคำสั่งส่วนองครักษ์รีบเข้ามาขออภัยพระเอกที่ปล่อยให้คนนอกเข้ามาถึงในห้องหนังสือได้แต่พระเอกไม่ให้สืบต่อว่าเป็นใครแหมพระเอกรู้แล้วว่าเป็นใครเนาะ
ตกค่ำลูกน้องมารายงานองค์ชัย3ว่าส่งคนไปขายกระดาษคำตอบให้ผู้เข้าสอบมากกว่าครึ่งแล้วองค์ชัย3ยิ้มกริ่มด้วยความยินดีเพราะตอนตรวจข้อสอบกระดาษคำตอบจะเหมือนกันมากกว่าครึ่งพระเอกจะแก้ปัญหายังไงถ้าจะหาตัวคนผิดตัวเองก็กะจะโยนให้องค์ชายใหญ่กับกัวเหิงที่เป็นคนขายข้อสอบออกไปทั่วแผนซ้อนแผนคิดจะจัดการทั้ง2คนเลยนะเนี่ยวันรุ่งขึ้นในท้องพระโรงฮองเต้เรียกประชุมสอบถามความเรียบร้อยของการสอบที่กำลังจะจัดในวันพรุ่งนี้พระเอกเข็นรถเข้ามาในสภาพอิดโรยไอคอกแคกแหม่แสดงเก่งองค์ชาย3กับองค์ชายใหญ่ก็มองด้วยสายตาเยาะหยันแต่มาถึงปุ๊บพระเอกก็ลุยเลยค่ะถวายดีการร้องเรียนว่าใต้เท้ากัวเหิงอาศัยเรื่องการสอบโกงกินผลประโยชน์ด้วยการซื้อขายข้อสอบนี่องค์ชายใหญ่รีบปกป้องเพราะเป็นพวกเดียวกันหาว่าพระเอกพูดจาเหลวไหลใส่ร้ายคนดีพระเอกเลยงัดหลักฐานเป็นรายชื่อคนโกงข้อสอบกับชื่อขุนนางที่มีส่วนเกี่ยวข้องเจอขนาดนี้กัวเหิงรีบคำนับแล้วบอกว่าถูกใส่ร้ายขุนนางคนอื่นก็วิจารณ์กันยกใหญ่ฮองเต้รีบถามว่าพระเอกแน่ใจใช่ไหมว่าหัวข้อการสอบรั่วไหลไปแล้วพระเอกยืนยันหนักแน่นแล้วขอให้เอาตัวคนสอบที่อยู่ในรายชื่อการโกงไปไต่สวนส่วนเรื่องการสอบจริงๆแล้วในฐานะที่พระเอกเป็นคนคุมสอบตามหลักต้องออกข้อสอบแต่กัวเหิงให้เหตุผลว่ากลัวพระเอกออกหัวข้อไม่ทันก็เลยเป็นคนออกข้อสอบเองเพราะฉะนั้นการสอบในวันพรุ่งนี้พระเอกจะรับผิดชอบเรื่องหัวข้อสอบฮองเต้รีบถามว่าแล้วพระเอกรู้เรื่องได้ยังไงพระเอกก็บอกว่าวันก่อนไปเที่ยวตลาดกับนางเอกแล้วบังเอิญได้ยินคนเข้าสอบคุยกันเรื่องการซื้อขายพระเอกก็เลยไปแจ้งใต้เท้าเจียงที่เป็นผู้พิพากษาให้สืบคดีนี้ใต้เท้าเจียงเองก็รายงานฮองเต้ว่าที่พระเอกพูดมาถูกต้องแต่องค์ชายใหญ่รีบแย้งว่าพระเอกพูดว่ายังไงใต้เท้าเจียงก็เชื่อเลยเหรอหรือว่ารวมหัวกันเพื่อผลประโยชน์ใส่ร้ายคนซื่อสัตย์ยังพยายามหาทางรอดอยู่เนาะแต่ใต้เท้าเจียงแจ้งว่าตัวเองทำงานสุจริตสืบคดีอยู่ที่ศาลต้าหลี่เท่านั้นมีใครเคยเห็นตัวเองกับพระเอกสนิทสนมกันไหมพวกขุนนางก็เห็นด้วยกับใต้เท้าเจียงจ้าเอาเร็วพวกเรายกมือว่าเราเคยเห็นจากนั้นใต้เท้าเจียงก็เอารายงานการสืบคดีขึ้นมาให้ดูพร้อมบอกว่าจากการสืบโดยละเอียดมีคนขายข้อสอบการสอบขุนนางอยู่จริงๆแล้วพระเอกก็เลยขอให้ฮองเต้เปิดการสืบสวนคดีนี้ให้ถึงที่สุดฮองเต้คิดอยู่นานก่อนจะบอกว่าให้ทำตามที่พระเอกบอกเลยกลัวเหิงกับองค์ชายใหญ่หน้าเสียไปเลยจ้าภาพตัดไปที่ตลาดแทบจะเกิดจลาจลแล้วเพราะใต้เท้าเจียงพาทหารไปตามจับเหล่าบัณฑิตที่ซื้อข้อสอบเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันสอบขุนนางพวกบัณฑิตที่ไม่ได้โกงการสอบมารวมตัวเพราะว่าใกล้จะได้เวลาสอบแล้วแต่ทุกคนก็กลัวว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อการสอบไหมเพราะมีหลายคนโดนจับไปพระเอกนั่งรถเข็นออกมาแล้วก็รีบแนะนำตัวเพราะไม่มีใครรู้จักพระเอกเลยโถน่าสงสารพระเอกพูดกับพวกบัณฑิตว่ารู้ว่าพวกบัณฑิตสงสัยและกังวลกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้แต่อยากให้ทุกคนวางความสงสัยลงก่อนทุกคนที่อยู่ตรงนี้แสดงว่าสามารถสอบได้วันหน้าเข้าไปทำงานในราชสำนักต้องเจอเรื่องที่หนักหนากว่านี้ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้จิตใจว้าวุ่นจนสอบไม่ได้ก็ขอแนะนำให้ออกไปจากสนามสอบตอนนี้เลยโอ้โหเด็ดขาดซะจนพวกบัณฑิตฟังแล้วก็ชื่นชมจ้าส่วนฮองเต้อ่านผลการสอบสวนแล้วก็บอกว่าลูกชาย2คนนี่ดีจริงคนหนึ่งสมคบคิดกับขุนนางทุจริตซื้อขายข้อสอบส่วนอีกคนเป็นองค์ชายแท้ๆกลับกล้าซื้อขายตำแหน่งขุนนางแล้วฮองเต้ก็ถามถึงพระเอกว่าคุมการสอบเป็นยังไงบ้างขุนนางรายงานว่าพระเอกออกหน้าไปปลอบขวัญผู้เข้าสอบที่เหลือด้วยตัวเองทำให้การสอบดำเนินไปด้วยความราบรื่นฮองเต้เบาใจขึ้นเยอะแล้วก็สั่งให้ลงโทษขุนนางที่เกี่ยวข้องกับการโกงข้อสอบรวมทั้งองค์ชายทั้ง2คนด้วยถึงเต้จะบอกให้ลงโทษได้แต่กุ้ยเฟยมีหรอจะยอมให้ลูกชายนางโดนลงโทษชีรีบมาขอร้องให้บอกว่าองค์ชาย3ไม่รู้เรื่องว่ามีการซื้อขายตำแหน่งที่อยู่ใต้การปกครองแบบว่าลูกนางต้องโดนคนอื่นหลอกมาอีกทีแน่ฮองเต้ก็เลยบอกว่าถึงจะไม่รู้ว่ามีการซื้อขายตำแหน่งแต่องค์ชาย3ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงองค์ชาย3ไม่เป็นอะไรมากหรอกที่ตลาดชาวบ้านต่างมารุมดูประกาศการตัดสินโทษขององค์ชายใหญ่แถมยังชมกันใหญ่ว่ารัชทายาทเก่งมากที่ทำให้การสอบครั้งนี้โปร่งใสไม่งั้นจะมีขุนนางช่วยได้เข้าไปอีกหลายคนขุนนางที่มีส่วนเกี่ยวข้องถูกประหารชีวิตหมดครอบครัวก็โดนเนรเทศทายาทของตระกูลพวกนี้ภายใน3รุ่นห้ามสอบขุนนางอีกนางเอกกับสู้จูยืนฟังชาวบ้านวิจารณ์อย่างตั้งใจแล้วสู้จูก็บ่นว่าองค์ชายใหญ่ถูกกักบริเวณดูแล้วไร้วาสนาขึ้นครองบัลลังก์แต่องค์ชาย3กลับรอดไปได้ถูกลงโทษแค่ลดเงินเดือน3ปีแค่นั้นนางเอกคิดว่าน่าจะเป็นเพราะกุ้ยเฟยยังเป็นที่โปรดปรานเลยช่วยให้องค์ชาย3รอดมาได้นางเอกกลับมาที่ตำหนักเจอพระเอกก็รีบเข้าไปหาแต่พระเอกเพิ่งไปคุมสอบนางเอกก็เลยอยากให้ลุงหลิวมานวดขาให้แต่พระเอกปฏิเสธจับมือนางเอกถามว่าไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงไหมนางเอกอึกอักไม่ค่อยอยากตอบแต่สุดท้ายก็แกล้งบอกว่าคิดถึงพระเอกหน้าหมองเลยเพราะเห็นได้ชัดว่านางเอกยังไม่ได้มีใจให้ตัวเองเต็มร้อยวันรุ่งขึ้นนางเอกไปหาพ
ระเอกในห้องหนังสือทำทีจะมาขอยืมหนังสือไปอ่านพระเอกก็ไม่ห่วงนะอนุญาตให้นางเอกเลือกได้ทุกเล่มนางเอกเดินไปดูที่ชั้นแล้วก็เห็นว่าในหนังสือมีการเขียนโน้ตสั้นๆไว้ด้วยเลยถามว่านี่คืออะไรพระเอกบอกว่านี่เป็นความเคยชินตั้งแต่ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ทุกครั้งที่อ่านหนังสือจะเขียนความคิดตัวเองลงไปด้วยช่วยให้จำได้ดีขึ้นหลังจากออกจากห้องหนังสือนางเอกเดินคุยกับสู้จูแล้วบอกว่าพระเอกต้องไม่ใช่คนไม่เอาไหนอย่างที่ทุกคนพูดกันแน่ขนาดหนังสือบันทึกการท่องเที่ยวนะยังสามารถหากลยุทธ์ของแคว้นนั้นได้เลยแล้วก็วิเคราะห์ได้อย่างเฉียบคมคนไม่เอาไหนทำแบบนี้ไม่ได้หรอกแสดงว่าพระเอกปิดบังตัวตนมาตลอดจู่ๆบ่าวที่กำลังทำความสะอาดสวนอยู่ก็ใช้ไม้กวาดตีหลังเพื่อนช่วยไม่ให้ตกบันไดดูแล้วคล้ายคนมีวรยุทธ์มากนางเอกเลยยิ่งสงสัยว่าตำหนักบูรพาเนี่ยนะใช่ความจริงทุกอย่างที่ตาเห็นไหมตกบ่ายนางเอกยุกน้ำแกงเข้าไปให้พระเอกในห้องหนังสือแต่ว่าพระเอกไม่อยู่นางเอกเลยวางไว้บนโต๊ะแล้วสำรวจของที่อยู่บนโต๊ะก็ไม่เจออะไรผิดปกติแต่จู่ๆนางเอกก็หันไปเห็นกล่องไม้พอเปิดดูก็เจอหน้ากากจ้านางเอกก็เลยรู้ตอนนี้ว่าพระเอกนี่แหละคือชายในหน้ากากคนนั้นระหว่างที่ยืนดูอยู่นางเอกได้ยินเสียงคนกำลังเข้ามาก็เลยเดินไปแอบเป็นพระเอกที่เข็นรถเข้ามาพอพระเอกเข็นมาเสร็จปุ๊บก็ลุกขึ้นเดินค่ะได้เวลานางเอกรู้ความลับทั้งหมดแล้วพระเอกพูดขึ้นว่าออกมาเหอะนางเอกกำลังจะก้าวออกไปแล้วนะแต่มีชายชุดดำออกมาฆ่าพระเอกซะก่อนพระเอกก้มหลบพร้อมใช้ปลายผู้กันเสียบเข้าที่คอจัดการคนร้ายได้อย่างรวดเร็วองครักษ์เข้ามาแล้วก็บอกนี่มันคนที่4ของเดือนนี้แล้วก่อนหน้านี้นางเอกก็เข้ามาในห้องไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่าทีนี้พระเอกก็เลยรู้ว่านางเอกน่าจะรู้เรื่องทุกอย่างแล้วที่จริงพระเอกอยากค่อยเป็นค่อยไปไม่อยากให้นางเอกรู้เรื่องราวทุกอย่างพร้อมกันตกใจแบบนี้ตกค่ำนางเอกหยิบหน้ากากมาดูแล้วคิดว่าตกลงพระเอกอยู่เบื้องหลังการตายของครอบครัวนางไหมพระเอกนั่งรถเข็นเข้ามาหานางเอกก็เลิกเสแสร้งอีกต่อไปแซะว่าทั้งที่พระเอกก็รู้ว่านางเอกรู้แล้วว่าขาหายแล้วยังจะกล้านั่งรถเข็นมาอีกนะสวมหน้ากากอย่างเดียวไม่สนุกพอหรือไงพระเอกหัวเราะในความตรงแล้วก็ลุกขึ้นยืนมาบอกว่าในตำหนักบูรพาอาจมีคนคอยสอดแนมอยู่ก็เลยต้องเล่นละครตลอดเวลาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนางเอกแต่นางเอกควักมีดมาจ่อคอถามว่าสนุกมากใช่ไหมที่เห็นผู้หญิงที่ครอบครัวถูกฆ่าต้องดิ้นรนแก้แค้นแล้วก็คว้างหน้ากากใส่พระเอกเลยที่จริงในอดีตคืนที่นางเอกต่อสู้กับผู้ชายในหน้ากากจนนางเอกนอนสลบพระเอกไปที่นั่นแล้วก็เห็นหน้ากากในมือพระเอกพึมพำพูดว่าองครักษ์เกราะทมิฬตัดมาปัจจุบันพระเอกยอมรับว่าตรามังกรบนหน้ากากเป็นของพระเอกแต่ศัตรูที่ฆ่าล้างตระกูลสุยไม่ใช่พระเอกทำนางเอกก็ต้องไม่เชื่อถูกแล้วแหละแล้วก็พยายามใช้มีดฟันพระเอกแต่ว่าพระเอกปัดมีดหล่นลงพื้นได้อย่างง่ายดายแล้วกอดนางเอกไว้บอกว่าตัวเองไม่ได้ฆ่าครอบครัวนางเอกเป็นคนช่วยชีวิตไว้ตั้งหากนางเอกดิ้นหลุดแล้วหันไปด่าว่าช่วยชีวิตบ้าอะไรแต่พอหันไปเห็นหยกของแม่ก็ทำให้นางเอกหยุดเลยค่ะพระเอกบอกความจริงว่าพระเอกช่วยพ่อแม่นางเอกไว้แล้วก็มอบจดหมายที่พ่อแม่เขียนให้ดูนางเอกอ่านไปก็ร้องไห้ไปพระเอกปลอบใจว่าตอนนั้นพระเอกช่วยคนของตระกูลสุยเอาไว้ได้10 กว่าคนแล้วก็ปลอมแปลงศพพวกนั้นนางเอกยังโกรธตัวเองไหมแต่นางเอกก็ยังโกรธอยู่ดีเพราะว่าแทนที่จะบอกแต่แรกกลับปิดบังไว้นางก็เป็นบ้าเป็นหลังอยากแก้แค้นสิพระเอกก็เลยบอกว่าคือกลัวนางเอกจะเผยพิรุธออกมาแล้วทำให้คนอื่นสงสัยเลยพยายามหาทางแต่งงานกับนางเอกจะได้ให้มาอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยนางเอกก็เลยตกใจหนักเลยค่ะเพราะที่จริงนางต่างหากที่วางแผนแต่งกับพระเอกเพื่อแก้แค้นนี่ไงต่างคนต่างมีแผนนะเนาะนางเอกหายโกรธแล้วก็อยากจะไปเจอพ่อแม่แต่พระเอกไม่อนุญาตบอกว่าฮ่องเต้มีสายอยู่ทั่ววังถ้ามีคนรู้เข้าเดี๋ยวถูกปองร้ายพระเอกยังบอกอีกว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วต้องร่วมแรงร่วมใจกันนางเอกก็ยังงอนพระเอกอยู่บอกว่าถ้าโกหกอีกจะฆ่าให้ตายเลยตัดมาที่งานเลี้ยงในวังหลวงทุกคนมากันพร้อมหน้าฮ่องเต้บอกว่างานเลี้ยงในครอบครัวแบบนี้ที่จริงแล้วแม่ของพระเอกเป็นคนริเริ่มแต่วันนี้น่าเสียดายที่แม่พระเอกไม่อยู่แล้วคือพอพูดถึงแม่ทีไรนะพระเอกก็กำหมัดแน่นด้วยความแค้นจนนางเอกต้องเอื้อมไปจับมือพระเอกเบาๆฮองเต้ยังสั่งให้พระเอกนางเอกรีบมีหลานไวๆคราวหน้างานเลี้ยงในครอบครัวจะได้มีคนเพิ่มตกเย็นทั้งคู่กลับมาที่ตำหนักบูรพาพระเอกอยากช่วยแกะเครื่องประดับบนผมให้แต่ก็เก๊ๆกังๆกลัวนางเอกจะเจ็บนางเอกอยากรู้ค่ะว่าแผนต่อไปของพระเอกคืออะไรพระเอกก็เลยอธิบายว่าตอนนี้พระเอกเริ่มอยู่ในสายตาของเหล่าขุนนางเพื่อถ่วงดุลอำนาจของกุ้ยเฟยกับองค์ชาย3เต้จะต้องเลือกสนับสนุนพระเอกแน่แต่ตอนเนี้ยควรเลือกทำเป็นคนพิการได้แล้วนางเอกสงสัยว่าทำไมเต้ถึงทำแบบนี้กับพระเอกทั้งที่ปากก็บอกว่ารักอดีตฮองเฮามากพระเอกเลยบอกว่าที่จริงเต้รักแค่ตัวเองพวกองค์ชายก็เป็นแค่เบี้ยหมากตัวนึงทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เต้ต้องการเท่านั้น
ในท้องพระโรงพระเอกยังไม่มาจนขุนนางรายงานกับเต้ว่าช่วงนี้พระเอกไม่ค่อยได้เข้าร่วมราชกิจเช้าเพราะนางเอกไปหาหมอเทวดามารักษาขาให้อยู่ฮ่องเต้เลยให้หมอหลวงเข้าไปร่วมรักษาด้วยจะได้หายไวที่สุดตัดมาที่ตำหนักบุรพาหมอหลวงมาจับชีพจรพระเอกที่แกล้งนอนสมแล้วก็เอ่ยปากชมหมอหลิวว่าเป็นหมอเทวดาเพราะรอยฟกช้ำในเส้นลมปราณของพระเอกสามารถถอนออกมาได้แล้วก็ยังถามสุดยาหมอหลิวไปอีกหมอหลิวไม่ยอมบอกเพราะเป็นความลับของตระกูลบาบอใครเขาจะไปบอกพระเอกไม่ได้เป็นไรซะหน่อยพอหมอหลวงออกไปนางเอกก็รีบดึงพระเอกให้นางบอกคิดไม่ถึงเลยอะว่าหมอหลวงจะดูสภาพร่างกายของพระเอกจริงๆไม่ออกต้องยกความดีความชอบให้หมอหลิวที่ปรับตัวยาตัวนั้นตัวนี้ทำให้ร่างกายพระเอกดูเหมือนอยู่ในช่วงฟื้นตัวจริงๆหมอหลวงไปรายงานเต้ว่าร่างกายพระเอกกำลังฟื้นตัวฮ่องเต้ถึงก็ออกปากชมนางเอกที่หาหมอเก่งมารักษาได้แต่ให้หมอหลวงมารายงานอาการพระเอกให้ฟังอยู่ตลอดฮ่องเต้แอบสืบทุกคนอยู่จริงๆเนาะหลายวันผ่านไปในท้องพระโรงฮ่องเต้ก็ยังถามหาพระเอกจนองค์ชัยสามรีบออกหน้าว่าร่างกายพระเอกคงไม่หายขัดง่ายๆจู่ๆพระเอกก็เดินเข้ามาในท้องพระโรงทำเอาเหล่าขุนนางแตกตื่นกันยกใหญ่ที่พระเอกเดินได้แล้วหลังจากถวายบังคมฮ่องเต้เสร็จปุ๊บพระเอกก็หันไปบอกองค์ชัยสามทันทีว่าขยับดินี่มันทีค่ะโอ้โหหน้าองค์ชัยสามแบบแค้นมากแต่ก็ต้องยอมเดินออกไปอีกฝั่งแทนที่หน้าคลังหลวงเมืองรุยอันขุนนาง2 คนยืนรอจะเปิดคลังหลวงเพื่อตรวจดูทรัพย์สินที่ต้องทำทุกๆ3 เดือนแต่ว่าต้องรอราชเลขาธิการหลูแห่งกรมคลังอีกคนก่อนรออยู่นานราชเลขาก็ไม่มาสักทีจู่ๆลูกน้องมารายงานว่าราชเลขาผูกคอตายยกครอบครัวไปแล้วที่ท้องพระโรงเต้โกรธมากที่ใต้เท้าหลูแห่งกรมคลังผูกคอตายส่วนทรัพย์สินในคลังก็ถูกขโมยไป3 ล้านตำลึงเต้ลั่นวาจาเลยว่าถ้าหาตัวการไม่เจอจะสังหารและยึดทรัพย์ขุนนางทั้งหมดพอประชุมเสร็จขุนนางก็พากันเดินออกจากท้องพระโรงแต่องค์ชาย3ยืนรอเพื่อคุยกับใต้เท้าเสินที่เป็นพ่อตาคือว่าฮ่องเต้สั่งให้ใต้เท้าเสินแนะนำว่าจะให้ใครมาสืบคดีนี้การตายใต้เท้าหลูเนี่ยไม่มีหลักฐานใดๆคดีดีน่าจะหาตัวคนทำผิดยากถ้าทำอะไรผิดพลาดอาจถูกลงโทษได้องค์ชายสามก็เลยพูดเป็นไหนๆว่าควรให้คนมีชื่อเสียงโด่งดังรับหน้าที่อันใหญ่หลวงนี้ไปใต้เท้าเสินก็รู้ทันทีว่าองค์ชายสามนะพูดถึงพระเอกแม่ซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้คะไม่ทันไรราชองค์การก็มาถึงตำหนักบุรพาให้พระเอกเป็นผู้รับผิดชอบนางเอกโมโหมากเพราะเหมือนอยากผลักให้พระเอกเป็นแพะรับบาปมากกว่าส่วนพระเอกก็กะไว้อยู่แล้วว่าต้องได้หน้าที่นี้พระองค์ชัยสามกำลังเล็งไว้อยู่แล้วจากนั้นในช่วงค่ำนางเอกก็ช่วยพระเอกอ่านเอกสารการตรวจคลังหลวงแล้วเจอว่า3 เดือนก่อนขุนนางเข้าไปตรวจคลังตามปกติเงินในคลังก็ยังอยู่แสดงว่าเรื่องต้องเกิดภายใน3 เดือนนี้แหละถ้าเงินหายไปมันก็ต้องมีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้าตลาดภายใน3 เดือนที่ผ่านมามันจะไม่มีร่องรอยได้ยังไงนางเอกลุกขึ้นมาบอกว่าคิดเรื่องสำคัญขึ้นมาได้แล้วขอออกไปตรวจดูก่อนใต้เท้าเจียงนั่งดื่มเหล้ากับพระเอกอยู่ที่ตลาดบ่นว่าตรวจสอบศพครอบครัวใต้เท้าหลูหมดแล้วเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆไม่มีใครบังคับแถมในคลังหลวงก็ไม่มีรูหนูสักรูไม่รู้ว่าเงินหายไปได้ไงถ้าใต้เท้าหลูขโมยไปมันก็ต้องมีร่องรอยบ้างระหว่างที่ใต้เท้าเจียงพูดพระเอกก็ไม่อนาทรร้อนใจใดๆจ้าจนใต้เท้าเจียงงงว่าทำไมใจเย็นจังนี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะพระเอกพูดว่าเงินเยอะขนาดนั้นมันก็น่าจะอยู่ในตลาดเพื่อไม่ให้เป็นที่สนใจไงใต้เท้าเจียงเลยถึงบังอ้อว่ามิน่าล่ะพระเอกถึงได้ส่งคนไปสืบที่โรงแลกตั๋วเงินเพราะเงินหลวงมีตราประทับถ้าอยากให้เงินเข้าสู่ตลาดได้ต้องแลกเป็นตั๋วเงินพระเอกยังบอกอีกว่าการแลกเป็นตั๋วเงินจะมีบันทึกการแลกเก็บไว้ด้วยไม่ว่าใครรับมาหรือว่าจ่ายออกตกค่ำองครักษ์กลับมารายงานว่าส่งคนไปสืบทุกโรงแลกเงินแล้วแต่ไม่มีเบาะแสแม้แต่ร่องรอยเงินก็ไม่เจอเดือนกว่าผ่านไปฮ่องเต้โกรธพระเอกมากเพราะว่ายังหาเบาะแสอะไรไม่ได้องค์ชัยสามกับใต้เท้าเสินที่แอบฟังก็ยิ้มกริ่มพระเอกกลับมาที่ตำหนักบุรพาพร้อมรอยแผลเพราะโดนฮ่องเต้คว้างแทนฝนหมึกใส่หน้าผากแต่พระเอกรู้ดีว่าจริงๆแล้วฮ่องเต้ไม่ได้อยากได้เงินคืนแต่โกรธที่มีคนกล้ามายุ่งกับของเต้ตอนนี้หาตัวคนทำผิดไม่ได้ก็เลยต้องมาระบายความโกรธกับพระเอกส่วนนางเอกเพิ่งได้รับบันทึกการจ่ายเบี้ยทหารที่มีการคัดลอกมาจากลุงหลิวนางเอกเปิดดูแล้วรู้ว่านางคิดถูกแล้วเพราะช่วงเดือน6เป็นเวลาที่ราชสำนักต้องจ่ายเงินเดือนทุกครั้งต้องล่าช้าไปหลายเดือนพอนางเอกทนไม่ได้ที่ต้องเห็นทหารทั้งเจ็บตัวทั้งไม่ได้เงินก็เลยเอาเงินตัวเองโปะแทนไปก่อนมันกลายเป็นหลักฐานว่าตระกูลสวีทำการรวบรวมกองทัพเพื่อก่อกบฏซะงั้นนางเอกยังจำได้ชัดเจนว่าเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนก็ประมาณ3 ล้านตำลึงเช่นกันส่วนช่วงเวลาที่ล่าช้าไปในการจ่ายเงินกับเวลาของคดีเงินค
ลังหายครั้งนี้ก็เหมือนกันดังนั้นเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยทหารแน่นอนนางเอกกลับไปในห้องดึกๆก็เลยย่องไปนอนข้างกายพระเอกแต่พระเอกตื่นมารวบเอวนางเอกไว้กอดบ่นว่าหลายคืนมาเนี่ยนางเอกกลับห้องดึกทุกคืนคิดถึงกันมากนางเอกรีบแก้ตัวว่านางเตรียมของขวัญไว้ให้ตัดมาตอนเช้านางเอกแต่งหน้าให้พระเอกซะสวยหวานบอกนี่คือขั้นแรกก่อนเปิดของขวัญคือนางเอกจะให้พระเอกปลอมตัวไปสืบคดีด้วยกันแต่เพราะอาจมีคนจับตาดูโดยองค์ชาย3ก็เลยต้องปลอมตัวเป็นสตรีถึงจะออกไปข้างนอกได้แล้วทั้งคู่ก็ออกไปเดินตลาดด้วยกันพระเอกฉันสวยหวานมากแกนางเอกเล่าเรื่องเบี้ยหวัดทหารให้ฟังพระเอกก็เห็นด้วยเลยและขอบคุณที่นางเอกพยายามทำเพื่อตัวเองพระเอกคิดขึ้นได้ว่าในเมื่อเงินไม่ได้อยู่ในโรงแลกตั๋วอาจจะอยู่ที่คนปล่อยกู้ดอกเบี้ยสูงก็ได้ทั้งสองคนก็เลยแกล้งทำเป็นกล้ากลัวเข้าไปที่โรงแลกเงินหงตาซึ่งที่นี่ให้กู้เงินด้วยพระเอกทำเป็นจะเอาที่ดินมาจำนองแต่ต้องรีบใช้เงินวันนี้คนปล่อยเงินกู้บอกไม่ได้หรอกต้องใช้เวลา 4-5 วันแล้วไล่2คนนี้ไปไกลๆตอนเดินออกมานางเอกเห็นแล้วว่ามีคนจับตามองอยู่ก็เลยกระซิบบอกพระเอกก็เลยแกล้งทำเป็นปรึกษากันเสียงดังว่าจะทำยังไงดีหาเงินไม่ได้พ่อแม่ต้องป่วยตายแน่จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่มาบอกว่ามีอีกที่นึงปล่อยกู้ให้ได้นะแต่เงื่อนไขโหดนิดนึงพระเอกแกล้งทำเป็นลังเลแต่ก็บอกให้ผู้ชายคนนั้นนำทางไปตกหลุมพระเอกแล้วแกจากนั้นนกต่อก็ค่อยๆพาทั้งคู่ไปที่โรงรับแลกเงินใต้ดินเรียกว่าโรงรับจำนำจะดีกว่ามั้งระหว่างอยู่ในรถม้าพระเอกนางเอกก็ยังอดแซวความสวยกันไม่ได้ค่ะไม่นานนกต่อก็พาพระเอกนางเอกเข้าไปในบ้านกลางป่าหลังใหญ่ที่หน้าบ้านคนงานหลายคนกำลังเอาเงินเข้าไปหลอมในเตาเผาแล้วหล่อเป็นเงินขึ้นมาใหม่เพื่อกลบสัญลักษณ์ทุกอย่างทั้งคู่เข้าไปเจอกับเฒ่าแก่ข้างในเอาโฉนดที่ดินจำนองไว้เป็นเงิน10 ตำลึงให้เหตุผลว่าคนที่บ้านป่วยหนักเฒ่าแก่ตกลงรับจำนองแล้วก็บอกเงื่อนไขว่าถ้ามาถึงเวลาไม่มีเงินมาเอาคืนโฉนดที่ดินนี้จะต้องตกเป็นของโรงรับจำนำนางเอกรีบตกลงเพื่อให้เป็นไปตามแผนระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งรอสัญญาเงินกู้ก็มีชาวบ้านเข้ามาโวยวายข้างในขอให้เฒ่าแก่คืนที่นามาเพราะตอนนี้ไรที่ทำกินครอบครัวกำลังจะอดตายแต่เฒ่าแก่ก็ไม่สนสั่งลูกน้องให้ลากตัวออกไปพระเอกนางเอกได้แต่ยืนนิ่งช่วยอะไรไม่ได้หลังจากได้เงินกับสัญญามาปุ๊บพระเอกนางเอกก็ถูกเอามาทิ้งกลางป่าทั้งคู่ช่วยกันแก้มัดแล้วก็พยายามหาทางกลับไปที่บ้านหลังเมื่อกี้แต่เดินไปเดินมาก็เจอชาวบ้านคนเมื่อกี้กำลังจะจบชีวิตทั้งสองคนเลยรีบเข้าไปช่วยชาวบ้านเล่าว่าตัวเองล้มป่วยเมียไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมารักษาเลยมายืมเงินกับเฒ่าแก่พอหายดีก็รีบกลับไปทำงานจะเก็บเงินไปจ่ายหนี้แต่กลายเป็นว่าโดนโกงดอกเบี้ย3 ส่วนต่อปีกลายเป็นดอกเบี้ย3 ส่วนต่อเดือนหนี้สินมันก็เลยพอกพูนเรื่อยๆจนใจดอกไม่ไหวเลยต้องยอมให้ยึดบ้านกับที่นาไปหมดตอนนี้ครอบครัวต้องไปอาศัยอยู่ในวัดร้างเงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มีแต่พวกมันก็ยังตามมาทวงดอกอีกพระเอกคิดว่าโรงรับจำนำเถื่อนเนี่ยนะยึดบ้านยึดที่นาชาวบ้านแล้วก็เอากลับไปย้อนขายให้ราชสำนักอ้างว่าเป็นที่ดินรกร้างจะได้ไม่มีหลักฐานอะไรเหลือไว้แต่ว่าเงินกลับเพิ่มพูนหลายเท่าเรียกได้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องคนที่ทำเรื่องนี้เนี่ยนะทำลายคลังหลวงรีดไถเงินชาวบ้านแล้วได้เงินเข้ากระเป๋าเต็มมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากองค์ชาย3ทั้งคู่พยายามจนได้เจอกับบ้านหลังกลางป่านั้นแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะไม่อยากแบกย่าให้งูตื่นพอกลับมาที่ตำหนักพระเอกก็ลงไปแช่น้ำอุ่นแล้วก็ชวนนางเอกมาแช่ด้วยกันตอนแรกนางเอกก็ปฏิเสธแต่พระเอกดึงแขนไว้แล้วจับมาจูบเลยค่ะโอ้ยฉากอุ่นเตียงอุ่นใจนี่เขาอุ่นกันในอ่างอาบน้ำทุกคนเผ็ดร้อนไม่ไหวไม่นานก็มีเทียบเชิญที่องค์ชาย3ส่งมาให้นางเอกที่ตำหนักบูรพาคือว่าพระชายาเซินพระชายาองค์ชาย3เชิญนางเอกไปร่วมงานเลี้ยงพระเอกรีบบอกเลยว่าโอกาสมาถึงแล้วมีแผนแล้วค่ะตัดมาที่งานเลี้ยงพระชายาเซินต้อนรับพวกสาวๆอย่างเป็นมิตรแต่ว่าไม่ค่อยอยากต้อนรับนางเอกเท่าไหร่ตอนที่สาวๆคนอื่นย่อตัวทำความเคารพนางเอกชีกลับยืนนิ่งจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเจอนางเอกเหน็บบอกว่าอย่ามาเสียมารยาทพระชายาเซินถึงได้ค่อยๆย่อตัวทำความเคารพแบบเสียไม่ได้แล้วพวกสาวๆก็เล่นโยนธนูกันมีนางเอกแข่งกับพระชายาเซินชีก็เก่งซะด้วยนะแล้วท่าทางก็งดงามจนนางเอกแกล้งเอ่ยปากชมพระชายาเซินก็ขิงทันทีว่าแม่สอนมาจ้ะว่าในฐานะชายาองค์ชาย3ควรสงวนท่าทีเอาไว้จ้าสวยมากจ้าลูกผู้หญิงในงานคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าพระชายารัชทายาทมาอยู่เมืองหลวงไม่นานถ้ามีหลายเรื่องไม่รู้ก็เป็นเรื่องปกติสามารถขอคำชี้แนะจากพระชายาเซินได้นะจ๊ะแรงมากจ้ะชีกล้าพูดได้ยังไงนางเอกที่ถือลูกธนูอยู่ก็ไม่เคลื่องลงจากกันแล้วนะแต่เคลื่องลงพื้นเฉียดเท้าผู้หญิงคนนั้นไปนิดเดียวแล้วก็ฟาดว่านางไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคนนั้นก็ยังปากดีพูดอีกว่าภูมิใจอะไรก่อนรอพระเอกถูกปลดซะก่อนเหอะนางเอกก็เลยทำท่าจะโยนธนูใส่หน้าจนนางกลัวลนลานล้มไปโดนนางกำนันที่ถือน้ำอยู่จนมันหกเลอะชุดนางเอก
ระหว่างชุลมุนนางเอกดึงปิ่นปักผมให้สู้จูรับแล้วก็เดินหายไปเลยส่วนนางเอกหันไปตอกยายสาวปากดีว่ากล้าวิจารณ์พระเอกสุ่ม4สุ่ม5แบบนี้มีกี่หัวไม่ทราบแล้วก็ด่าพระชายาเสินที่ปล่อยให้เพื่อนพูดอะไรแบบนี้จากนั้นก็สั่งให้พานางไปเปลี่ยนชุดนางเอกเข้าไปจะเปลี่ยนชุดแต่เจอองค์ชาย3รออยู่แล้วยังมาพูดจาล่วงเกินด้วยนะว่าถ้าตัวเองเป็นฮ่องเต้เมื่อไหร่จะเอานางเอกมาเป็นพระชายารองให้ได้ไอ้บ้านางเอกสะบัดแขนจะหนีแต่องค์ชาย3มาดึงแขนไว้พระชายาเสินเข้ามาตกใจมากที่เห็นทั้งคู่ฉุดกระชากกันอยู่แต่องค์ชาย3ก็ไม่แคร์จ้าเดินมากระซิบเมียว่าทำสิ่งที่ควรทำไปซะอย่ามายุ่งกับข้าว่างั้นเถอะหลังจากองค์ชาย3ออกไปพระชายาก็ด่านางเอกว่ารังแกกันเกินไปแล้วจู่ๆภาพก็ตัดไปที่หน้าตำหนักพวกสาวๆคนอื่นรอนางเอกกับพระชายาเสินอยู่คือ2คนนี้ยังไม่กลับมาแม่นางสู้จูวิ่งเข้ามาหาพวกสาวๆให้ช่วยกันหานางเอกหน่อยเพราะหายไปนานแล้วทุกคนเลยช่วยกันหาจนไปเจอนางกำนันนอนสลบอยู่หน้าห้องที่นางเอกเข้าไปสู้จูเข้าไปในห้องก็เจอรอยเลือดเต็มแถมยังเจอปิ่นปักผมนางเอกหล่นอยู่ด้วยในท้องพระโรงพระเอกก็เล่นใหญ่ให้องค์ชาย3ส่งตัวนางเอกคืนมาแต่องค์ชาย3ปฏิเสธลูกเดียวว่าไม่รู้เรื่องพระชายาตัวเองก็หายไปเหมือนกันนะจนเต้โมโหสั่งให้เลิกเถียงกันแล้วหันไปถามนางกำนันที่อยู่ใกล้ชิดพระชายาเซินซึ่งนางกำนันคนนี้เคยได้พระเอกช่วยชีวิตเอาไว้จ้าพระเอกเลยส่งตัวไปรับใช้องค์ชาย3แล้วบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถึงเวลาสำคัญอย่าลืมนะว่านางเป็นคนของใครดังนั้นนางกำนันคนนี้ก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้พระชายาเซินสั่งว่าต้องล่อนางเอกไปที่รับตาคนและทำลายชื่อเสียงให้ได้องค์ชาย3หันไปด่าทันทีแต่ว่าเต้สั่งกักบริเวณองค์ชาย3ชั่วคราวในบัดนั้นแล้วให้พระเอกตามหานางเอกกับพระชายาเซินที่หายตัวไปแล้วก็บอกว่าให้ค้นจนองค์ชาย3ได้เลยด้วยทีนี้พระเอกก็พาคนบุกมาที่จวนองค์ชาย3สั่งให้ค้นทุกซอกทุกมุมใต้เท้าเจียงเข้าไปค้นในห้องเห็นปิ่นปักผมวางอยู่บนพื้นก็รีบเก็บปิ่นแล้วค้นชั้นหนังสือตรงนั้นจนเจอสมุดบัญชีพระเอกเอาหลักฐานมาให้เต้ที่ท้องพระโรงถวายฎีกาว่าองค์ชาย3ขโมยเงินหลวงเอาไปใช้สร้างผลประโยชน์รับสมัครทหารซื้อม้าขยายอำนาจคิดวางแผนก่อกบฏโอ้โหมาเป็นชุดในห้องทรงพระอักษรองค์ชาย3มาถึงก็รีบบอกว่าโดนใส่ร้ายสมุดบัญชีเป็นของปลอมพระเอกตั้งใจทำหลักฐานเท็จใส่ร้ายตัวเองพระเอกก็บอกว่าสมุดบัญชีเล่มเนี้ยค้นเจอได้ในห้องหนังสือขององค์ชาย3แล้วยังเจอปิ่นปักผมนางเอกด้วยถ้านางเอกบังเอิญไปทำลายแผนการองค์ชาย3เข้าจนถูกจับตัวไปขอให้องค์ชาย3คืนตัวนางเอกมาเพราะว่านางเอกเป็นผู้บริสุทธิ์แหมพระเอกก็เล่นละครเก่งจากนั้นพระเอกก็ยังพูดขึ้นอีกว่าจนองค์ชาย3เนี่ยนะบูรณะซ่อมแซมด้วยเสาแกะสลักที่งดงามไม่ด้อยไปกว่าวังหลวงไม่ทราบว่าเอาเงินมาจากไหนโอ้โหองค์ชาย3แทบพุ่งมาต่อยหน้าแต่ทำได้แค่ด่าพระเอกกลับว่าคิดไม่ถึงเลยว่าจะแกล้งเป็นคนไร้ประโยชน์มาตั้งหลายปีตอนนี้ปักคอเราะร้ายขนาดนี้คิดจะใส่ร้ายตัวเองด้วยปากเปล่าแต่ฮ่องเต้ฟังแล้วโมโหมากเคลื่องที่วางทับกระดาษใส่องค์ชาย3ว่าไม่มีความเคารพต่อพระเอกที่อาวุโสกว่านี่โดนซะที่หน้าห้องทรงพระอักษรกุ้ยเฟยหมอบกราบอยู่ที่พื้นพร่ำบอกแต่ว่าลูกชายของนางไม่มีทางคิดกบฏแน่นอนแต่ว่าฮ่องเต้ไม่สนที่กลางตลาดมีรถม้าลากเกี้ยวหลังใหญ่ผ่านกลางตลาดจนผู้คนพากันหลบในนั้นมีนางเอกนั่งอยู่ข้างในอ่านสมุดบัญชีแล้วก็มีพระชายาเสินนั่งอยู่ด้วยสีหน้านางดูกังวลมากไม่นานทั้งสองคนก็มาถึงห้องทรงพระอักษรนางเอกเอาบัญชีที่แท้จริงทั้งหมดของคดีเงินหลวงไปให้ฮ่องเต้แล้วก็ยังมีจดหมายติดต่อภายในโรงแลกเงินเถื่อนด้วยจ้าตอนนี้ใต้เท้าเจียงจับตัวคนเกี่ยวข้องทั้งหมดของคดีนี้ไว้ที่ศาลต้าหลี่แล้วฮ่องเต้ก็รับของทั้งหมดมาอ่านคือเรื่องนี้นางเอกกับพระเอกวางแผนกันไว้ก่อนหมดแล้วพระเอกบอกว่าเมื่อ6 ปีก่อนฮ่องเต้ใช้คำกล่าวหาทิพย์ตัดสินโทษตระกูลเจ้าว่าสมคบคิดศัตรูเพื่อขายชาติแต่ว่าโจรตระกูลสุยมีการคุ้มกันแน่นหนาเลยใช้วิธีให้โจรบุกมาปล้นฆ่าทั้งตระกูลพอรู้ความจริงนางเอกโกรธแค้นและเศร้ามากพระเอกปลอบใจว่าทุกอย่างจะผ่านไปแน่พอทุกอย่างจบลงก็จะต้องมีวันที่ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าส่วนที่โจรองค์ชาย3เนี่ยนะแม่นางซูจูเป็นคนเอาสมุดบัญชีไปซ่อนไว้พร้อมวางปิ่นปักผมไว้เป็นสัญลักษณ์ส่วนนางเอกหลอกให้พระชายาเสินกินยานอนหลับจนฟุบอยู่กับโต๊ะแล้วก็กรีดแขนตัวเองให้เลือดหยดสร้างสถานการณ์ว่าถูกทำร้ายกลับมาปัจจุบันเต้เปิดอ่านสมุดบัญชีทุกเล่มแล้วถามองค์ชาย3ว่าจะรับผิดชอบไหมองค์ชาย3ก้มหน้าแล้วกัดฟันพูดว่ายอมรับผิดทุกอย่างองค์ชาย3กับพระชายาเซินโดนราชองค์การโดนขังไว้ในจวนห้ามออกไปไหนเล่นเอาพระชายาเซินถึงกระสุดส่วนองค์ชาย3ก็โกรธพระเอกมากด้านนางเอกก็โดนพระเอกสวดยาวว่าห้ามทำให้ตัวเองเจ็บตัวแบบนี้อีกนางเอกแกล้งบอกว่าคราวน่าจะกรีดแขนให้ตื้นหน่อยก็แล้วกันเล่นเอาพระเอกงอนไปเลยทีเดียวค่ะนางเอกบอกว่านางโล่งใจที่องค์ชาย3ถูกกักบริเวณแล้วคงไม่ทำอะไรได้อีกแต่พระเอกไม่คิดงั้นเชื่อว่าศึกคราวนี้ไม่น่าจะสบายใจได้ง่ายๆตกดึกที่ตำหนักบุรพามีผู้ชายใส่หน้ากาก2 คนบุกมาในห้องน
นอนพระเอกแต่เจอพระเอกจัดการอย่างไวคนร้ายอีกคนพอถูกจับได้ก็พลีชีพนางเอกคิดว่าอาจจะเป็นคนที่กุ้ยเฟยส่งมาแต่พระเอกคิดว่าไม่ใช่เพราะตอนนี้ถึงกุ้ยเฟยจะเกลียดพระเอกมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกลับมาเชิดหน้าชูตาในวังมือสังหารในคืนนี้น่าจะเป็นฝีมือฮ่องเต้ที่ส่งมาอย่างเชิงมากกว่าเช้าวันรุ่งขึ้นกุ้ยเฟยหน้าผากแดงไปหมดเพราะว่าพยายามก้มหัวขอโทษให้ลูกชายไงนางกำลังร้องไห้กอดนางกำนันใหญ่เลยว่านางโดนกลั่นแกล้งสารพัดตอนแรกฉันก็งงว่านางจะร้องไห้ทำไมเยอะแยะที่แท้นางเห็นว่าฮ่องเต้แอบดูอยู่เลยทำตัวโซแซดให้น่าสงสารฮ่องเต้จะได้เห็นใจมันก็สำเร็จจริงนะเห็นน้ำตาผู้หญิงปุ๊บฮ่องเต้ดูอ่อนลงไปเยอะในท้องพระโรงวันนี้มีการประชุมตามปกติแต่หลังจากหารือเรื่องราชการจบปุ๊บเต้ก็รั้งทุกคนให้อยู่กินอาหารด้วยกันแล้วในวังเนี่ยนะกุยเฟยก็คือทำขนมเปี๊ยะน้ำตาลด้วยตัวเองไว้ให้ทุกคนจ้าแบบเอาขนมมาบังหน้าแต่ที่จริงเป็นการประกาศว่านางกลับมาเป็นที่โปรดปรานแล้วด้านนางเอกก็ได้รับจดหมายจากพ่อแต่อ่านจบปุ๊บนางเอกก็สีหน้ากังวลทันทีเพราะว่าพ่อเป็นห่วงที่ตอนนี้นางเอกเป็นพระชายาของพระเอกพ่อบอกว่าพระเอกเป็นคนของตระกูลเจียงมีความดื้อรั้นในสายเลือดไม่ใช่คู่ครองที่เหมาะสมฮ่องเต้ปฏิบัติต่ออดีตฮองเฮายังไงก็กลัวว่าในอนาคตพระเอกจะทำร้ายนางเอกเช่นกันแม้ตอนนี้สกุลสุยจะร่วมมือกับพระเอกแต่ว่าพระเอกก็เคยให้สัญญาว่าถ้าวันข้างหน้านางเอกอยากจากไปพระเอกก็จะไม่ขัดขวางพระเอกกลับมาจากในวังก็รีบมาหานางเอกเล่าให้ฟังว่ากุ้ยเฟยกลับมาแล้วพระเอกกะแล้วต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าฮ่องเต้ทำตามอารมณ์ตัวเองตลอดเหมือนกับตอนที่ทนเห็นตระกูลฝั่งแม่พระเอกเติบโตไม่ได้ก็เลยใส่ร้ายตระกูลเจ้าระหว่างที่พูดอยู่พระเอกก็กระอักเลือดออกมาหมอมาตรวจคิดว่าเป็นโรคเรื้อนเพราะเดิมร่างกายพระเอกก็อ่อนแออยู่แล้วช่วงนี้ก็วิ่งวุ่นสืบคดีโรคเรื้อนรักษาได้แต่อาการที่พระเอกเป็นอยู่ในขั้นรุนแรงไม่รู้รักษาได้ไหมนางเอกก็เลยไปเชิญลุงหลิวมาตรวจอาการพระเอกซ้ำลุงหลิวคิดว่าอาจไม่ใช่โรคเรื้อนเพราะถ้าเป็นโรคเรื้อนจริงๆคนครึ่งหนึ่งของตำหนักบุรพาก็ต้องติดไปแล้วสิโดยเฉพาะนางเอกแล้วลุงหลิวก็ให้พระเอกกินยาหมอหลวงไปก่อนขอเวลาไปตรวจสอบเพราะมีเงื่อนงำพอลุงหลิวออกไปนางเอกก็คอยดูแลเช็ดตัวให้พอเห็นว่าที่หน้าอกพระเอกมีตุ่มแดงขึ้นนางเอกก็ตกใจจนร้องไห้เลยกลัวพระเอกจะเป็นอะไรไปเช้าวันต่อมาหมอจากวังหลวงมาดูอาการพระเอกมีขันทีมาประกบขันทีถามว่าอาการพระเอกเป็นยังไงบ้างหมอหลวงก็กล้ากลัวบอกแค่ว่าอาการหนักมากหมดหนทางรักษาขันทีได้ยินก็หัวเราะจะหัวเราะทำไมก่อนน่าเกลียดมากนางเอกก็เลยลุกขึ้นเอามีดแทงขันทีแล้วหันไปถามหมอหลวงว่าไม่มีใครขวางแล้วจะพูดอะไรก็พูดได้เลยหมอหลวงเลยกล้าพูดว่าอาการแบบนี้เคยเห็นมาก่อนน่าจะไม่ใช่โรคเรื้อนแต่ถูกผิดชื่อว่าฟ้าครามเป็นอาการเดียวกันกับตอนที่อดีตฮองเฮาสวรรคตภาพตัดมาที่ตำหนักกุ้ยเฟยชีกำลังนั่งรอฟังข่าวดีเรื่องพระเอกเสียชีวิตแต่จู่ๆนางเอกก็ถือกระบี่มาจ่อคอขู่ให้ส่งยาถอนพิษมาพระสนมลึกลักบอกนางไม่มีทั้งนั้นเต้เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกเลยให้เต้เกลี้ยกล่อมกุ้ยเฟยให้ส่งยาถอนพิษออกมาบอกว่าพระเอกไม่ได้ติดโรคแต่ถูกพิษฟ้าครามต่างหากในวังนี้นอกจากกุ้ยเฟยจะมีใครกล้าทำเรื่องแบบนี้อีกกุ้ยเฟยปฏิเสธแต่นางเอกยืนยันว่าพระเอกมีอาการหลังจากกินอาหารที่กุ้ยเฟยเป็นคนทำไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใครฮองเต้ดุว่าเรื่องนี้คอขาดบาดตายแต่นางเอกก็ไม่ควรถือกระบี่เข้าวังนะมาจับตัวกุ้ยเฟยแบบนี้คิดก่อกบฏหรือไงแต่นางเอกไม่สนอะไรแล้วจ้าขอแค่หาทางรอดให้พระเอกได้นางยอมทำทุกอย่างนางเอกส่งบันทึกการตรวจชีพจรของอดีตฮองเฮากับพระเอกให้ดูว่าเหมือนกันแบบแทบไม่มีอะไรแตกต่างบอกจะไม่ปล่อยให้พระเอกต้องพิษฟ้าครามเหมือนอดีตฮองเฮาแต่ไม่ว่านางเอกจะพูดยังไงกุ้ยเฟยก็ไม่ยอมรับฮองเต้เลยตะคอกเสียงดังด่าว่ากล้าวางยาพระเอกได้ยังไงแล้วขอให้นางเอกปล่อยตัวกุ้ยเฟยก่อนฮองเต้จะบังคับให้นางมอบยาถอนพิษให้เองแล้วก็เห็นแก่ที่นางเอกเป็นห่วงพระเอกจนขาดสติเรื่องนี้เต้จะไม่เอาผิดส่วนที่กุ้ยเฟยลอบสังหารพระเอกสร้างความไม่สงบให้แก่บ้านเมืองให้ส่งตัวเข้าตำหนักเย็นนางเอกได้ยาถอนพิษมาก็รีบขี่ม้ากลับมาจะเอามาให้พระเอกระหว่างทางก็หันไปเห็นองค์ชาย3อยู่ในตลาดโดนกักบริเวณออกมาเดินว่อนเลยนะนางเอกไม่สนใจรีบเอายาไปให้พระเอกซึ่งพอไปถึงปุ๊บก่อนจะเข้าไปในห้องก็ได้ยินพระเอกคุยกับไต้เท้าเจียงว่าพระเอกวางยาพิษตัวเองจ้าเพื่อไม่ให้กุ้ยเฟยมีโอกาสกลับมาในวังอีกครั้งฮียอมทำทุกอย่างแม้ว่าจะเสี่ยงชีวิตแต่เท้าเจียงบ่นยับว่าไม่ควรวางแผนคนเดียวแบบนี้ถ้าพลาดไปจะทำยังไงแต่พระเอกคิดว่าเรื่องนี้จะสำเร็จได้ต้องเก็บเป็นความลับยิ่งคนรู้น้อยคนอื่นก็หลงเชื่อง่ายแต่เท้าเจียงไม่คิดงั้นเพราะนางเอกถือกระบี่เข้าวังไปเอายาถอนพิษมาแล้วพระเอกรีบให้ไต้เท้าเจียงไปคุ้มกันนางเอกแต่ก่อนจะออกไปนางเอกก็มาซะก่อน
นางเอกเดินเข้ามาวางยาถอนพิษให้พระเอกคือนางเอกโกรธมากที่พระเอกทำแบบนี้พระเอกพยายามแก้ตัวว่าเตรียมยาถอนพิษเอาไว้นานแล้วและไม่ได้ตั้งใจปิดบังนางเอกนะแค่อยากแสดงให้สมบทบาทนางเอกไม่ได้โกรธที่พระเอกไม่บอกแผนการแต่โกรธที่พระเอกปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายนางเอกเดินออกจากห้องไปเลยด้วยความโกรธมากเป็นฉันก็โกรธตกดึกพระเอกตามมาง้อนางเอกถึงหน้าห้องแต่นางเอกไม่ยอมเปิดประตูให้พระเอกเลยบอกว่าเรื่องอันตรายแบบนี้ตัวเองอยากแบกรับไว้คนเดียวกลัวจะลากนางเอกมาเกี่ยวข้องด้วยนางเอกเปิดประตูออกมาพร้อมดาบในมือจี้ไปที่พระเอกถามว่าพระเอกจริงใจกับนางแค่ไหนหรือคิดว่านางจะหนีเอาตัวรอดตอนขับขันเห็นนางเป็นคนแบบนั้นหรอนางเอกผลักพระเอกเบาๆจนพระเอกสำลักค่ะเพราะว่าร่างกายยังไม่แข็งแรงนางเอกเลยรีบเข้าไปประคองบอกว่าต่อจากนี้สิ่งที่พระเอกต้องเรียนรู้ไม่ใช่แค่จะรักใครสักคนยังไงแต่ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพื่อคนที่รักด้วยนางเอกกอดพระเอกแล้วก็บ่นว่าตั้งแต่พระเอกถูกวางยานะนางรู้แค่เรื่องเดียวคือนางขาดพระเอกไปไม่ได้นางจะปล่อยให้พระเอกตายต่อหน้าไม่ได้จริงๆต่อให้เป็นภูเขาดับทะเลเพลิงนางก็จะฝ่าไปโหสุดยอดพระเอกโอบนางเอกแน่นแล้วก็บอกว่าเข้าใจแล้วก็รับปากว่าต่อไปจะไม่เสี่ยงอันตรายแบบนี้อีกเช้าวันรุ่งขึ้นพระชายาเซินแอบมาหานางเอกมาขอให้นางเอกไว้ชีวิตตระกูลเซินของนางด้วยแล้วก็บอกว่าองค์ชายสามไม่อยู่ที่จวนแล้วกำลังแอบรวบรวมกำลังพลจำนวนมากภายใน2 วันจะเข้าวังบีบให้เต้สละราชสมบัติไอ้นี่ก่อกบฏแล้วว่านางเอกเลยไปบอกพระเอกคือถึงนางเอกจะมีตราพยัคฆ์นะแต่ว่าทหารชายแดน400,000 นายมันเคลื่อนพลมาไม่ได้ไงอย่างที่ใจต้องการมีแค่ทหารองครักษ์ในเมืองที่เป็นแม่ทัพบางส่วนที่เป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาตระกูลสวีที่พอจะเกณฑ์มาได้พระเอกเลยบอกให้องครักษ์เสวียส่งข่าวไปบอกใต้เท้าเจียงเตรียมตัวและส่งคนไปที่จวนขุนนางใหญ่รอรับคำสั่งส่วนพระเอกจะเข้าวังไปหาเต้นางเอกก็ไม่ยอมให้พระเอกไปคนเดียวตามไปด้วยพระเอกกับนางเอกเข้ามาในวังหลวงแต่ที่นี่วุ่นวายผิดปกตินางกำนันวิ่งไปวิ่งมาทุกคนมุ่งหน้าไปที่ตำหนักกุ้ยเฟยพระเอกนางเอกเลยตามไปดูข้างในก็เจอองค์ชายสามอยู่ในนั้นคือว่ากุ้ยเฟยป่วยหนักมากเตเลยยอมเมตตาให้องค์ชายสามมาเจอหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้กุ้ยเฟยจากไปแล้วองค์ชายสามที่โกรธมากก็พุ่งมาจะทำร้ายพระเอกแต่ว่ามีทหารมาขวางไว้ก่อนพระเอกนางเอกไปหาฮ่องเต้ที่ตำหนักแต่พอเข้าไปก็เจอว่าฮ่องเต้ล้มนอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้นนางเอกเรียกทหารเข้ามาจะไปตามหมอหลวงแต่ว่าทหารกลับถือดาบมาล้อมพระเอกนางเอกไว้พระเอกนางเอกตกอยู่ในวงล้อมสีหน้าตกอกตกใจจู่ๆองค์ชายสามก็โผล่มาแล้วหาว่าพระเอกลอบปลงพระชนฮ่องเต้ให้ทหารจับตัวแล้วก็บอกว่าพระเอกเป็นรัชทายาทอยู่แล้วทำไมไม่อดใจรอต้องปลงพระชนฮ่องเต้จะได้ขึ้นครองบัลลังก์หรอรีบเบอร์ไหนแล้วสั่งให้จับตัวทั้งคู่ไปขังไว้ในตำหนักในห้องพระเอกนางเอกถูกขังไว้พระเอกคิดว่าพระชายาเซินพูดจริงนี่นาเรื่ององค์ชายสามจะก่อกบฏแต่ว่าการที่ตัวเองถูกจับอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะเชื่อคำพูดพระชายาเซินเช่นกันหรือว่าพูดแบบนี้เพื่อล่อให้ทั้งสองคนเข้ามาที่นี่แต่พระเอกก็บอกไม่ให้นางเอกตกใจไปแล้วค่อยๆแอบไปที่ตำหนักฮ่องเต้พอเข้าไปข้างในก็เจอกุ้ยเฟยกำลังป้อนยาให้เต้อยู่ชียังไม่ตายสับขาหลอกเก่งจริงกุ้ยเฟยบังคับให้ฮ่องเต้กินยาพิษฟ้าครามเข้าไปฮ่องเต้ดูอาการแย่มากได้แต่ด่าว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ร้ายกาจแบบนี้ละสิกุ้ยเฟยคิดว่าตอนนี้นางเหนือกว่าทุกอย่างแล้วก็เลยพูดว่าพระเอกคิดว่านางเป็นคนฆ่าอดีตฮองเฮาความจริงแล้วนางเป็นคนวางยาพิษแต่ต้นเหตุก็คือฮ่องเต้ต่างหากในตอนนั้นอดีตฮองเฮาสวยที่สุดในวังหลังแต่งงานกับฮ่องเต้ก็เป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันมากทั้งเมืองหลวงมีแต่คนอิจฉานางเองก็อยากได้ความรักแบบนั้นจากเต้บ้างการวางยาฮองเฮานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเต้ไม่ยอมห่างเลยนางไม่มีโอกาสทำสำเร็จแต่พอไม่มีฮองเฮาแล้วนางก็จะเป็นรักเดียวของเต้น่าเสียดายที่ใจเต้ไม่เคยรักนางอย่างแท้จริงโอ้โหเพ้อมากคือตอนที่เต้ตัดสินใจให้กุ้ยเฟยเข้าห้องเย็นเนี่ยนะนางขอเจอหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนางก็แอบส่งจดหมายให้องค์ชายสามรอให้พระเอกมาที่วังหลวงส่วนตัวนางก็เรียกฮ่องเต้มาพบแล้วก็ใช้มีดปักเข้าไปที่พุงเต้แล้วก็สั่งให้ออกราชองค์การว่านางตายแล้วพอพระเอกกับนางเอกเข้าวังมาปุ๊บก็ป้ายความผิดว่าพระเอกเป็นคนลอบปลงพระชนฮ่องเต้โอ้โหตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเข้าแผนนางไปหมดเลยกุ้ยเฟยนางแผนไว้ว่าพรุ่งนี้เช้าพอคุณนางทุกคนมาที่ท้องพระโรงก็จะได้รู้กันว่าพระเอกสังหารฮ่องเต้ชิงบัลลังก์ส่วนตัวนางกับองค์ชายสามมีคุณงามความดีจับกบฏได้และได้ขึ้นครองบัลลังก์อย่างงดงามแต่นางเอกแย้งว่าโอ้โหแผนตื้นขนาดนี้คิดว่าพวกขุนนางจะเชื่อหรอจุดนี้ก็คือชี้คิดไว้หมดแล้วว่าแค่ฆ่าพระเอกกับนางเอกทิ้งซะก็ไม่มีใครปากโป้งแล้วก็สั่งให้ทหารลงมือทันทีบอกว่าใครทำสำเร็จจะเพิ่มตำแหน่งให้พวกทหารเข้ามาจู่โจมพระเอกนางเอกทั้งสองคนก็รีบสู้แล้วก็เปิดทางวิ่งออกไปจากตำหนักพระเอกกับนางเอกยืนหลบทหารอยู่ในวังโชคดีเป็นตอนดึกนะก็เลยรอดพ้นจากสายตาทหารได้นางเอกเห็นแล้วว่าพระเอกดูเสียใจมากคงเพราะรู้ว่าใครเป็นคนลงมือสังหารอดีตฮองเฮา
พระเอกบอกว่าที่จริงพระเอกรู้นานแล้วว่าเป็นฝีมือกุ้ยเฟยแต่พระเอกเคยคิดว่าฮ่องเต้รักแม่ของตัวเองจริงที่จริงแล้วความรักคงเทียบไม่ได้เลยกับอำนาจของฮ่องเต้ที่มีอยู่ในมือทุกคนรอบตัวฮ่องเต้แค่เป็นเบี้ยหมากที่ฮ่องเต้จะทิ้งตอนไหนก็ได้แล้วทั้งสองคนก็วิ่งไปสู้กับพวกทหารหลาย10 นาย2 คนคือแบบว่าร่วมมือกันสู้เก่งมากจนเปิดทางให้นางเอกออกจากประตูวังไปได้คือถ้านางเอกหักหลังเนี่ยนะพระเอกฉันก็ตายอยู่ในวังนี้เลยโอ้ยอย่าเด้อหลังจากพระเอกปิดประตูก็หันกลับมาประจันหน้ากับทหารเป็น10ไม่ใช่แค่ทหารนะองค์ชาย3ก็ตั้งใจจะมาเก็บพระเอกด้วยตัวเองที่ทำให้พระเอกโกรธสุดคือองค์ชาย3ยังมีหน้ามาพูดว่าหลังจากจบชีวิตพระเอกแล้วจะไว้ชีวิตนางเอกแล้วก็จะรับมาเป็นพระสนมโหพระเอกก็เลยเรียกองครักษ์เสวียกับทหารอีกเป็น10มาช่วยเหมือนกันเพราะพระเอกคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแผนลวงเลยไม่ได้เข้าวังมากันแค่2 คนนี่ทีนี้2 ฝ่ายก็สู้กันอย่างดุเดือดเลยพระเอกนะใช้ดาบสู้กับองค์ชาย3มีกุ้ยเฟยกับพระชายาเซินยืนดูห่างๆพระชายาเซินดูกังวลมากจนกุ้ยเฟยบอกว่าคิดจะเป็นฮองเฮาต้องมีอำนาจกับท่าทีที่มั่นคงเพราะไม่ว่ายังไงวันนี้องค์ชาย3ก็ต้องชนะแน่แต่ว่านางเอกพาทหารตระกูลสวีมาแล้วจ้าใต้เท้าเจียงก็พาเหล่าขุนนางมาด้วยเช่นกันทุกคนรีบมาช่วยพระเอกที่ช็อกก็คือใต้เท้าเซินพ่อตาองค์ชาย3ก็อยู่ในกลุ่มขุนนางที่ใต้เท้าเจียงพามาพระชายาเซินเห็นพ่อตัวเองก็รีบวิ่งมาบอกให้ช่วยองค์ชาย3จับตัวพระเอกที่ก่อกบฏแต่ใต้เท้าเซินหันมาคารวะพระเอกบอกว่าเหล่าขุนนางได้รับคำสั่งจากราชทายาทให้จับตัวองค์ชาย3ที่ก่อกบฏไปศาลต้าหลี่เล่นเอาพระชายาเซินแทบเป็นลมในตำหนักกุ้ยเฟยองค์ชาย3กับพระชายาเซินถูกคุมตัวให้คุกเข่าต่อหน้าเต้ที่ร่างกายกำลังย่ำแย่จากพิษฟ้าครามฮ่องเต้ลงโทษทั้ง3โดยการลดขั้นเป็นสามัญชนกักบริเวณห้ามออกจากจวนตลอดชีวิตองค์ชาย3ก้มกราบที่เต้ไม่ตัดสินโทษตายให้แต่กุ้ยเฟยไม่สำนึกโทษว่าทั้งหมดเป็นเพราะฮ่องเต้ที่ไม่เคยมอบความรักที่แท้จริงแล้วก็แค้นต่ออดีตฮองเฮามากบอกว่าถึงต้องตายก็จะลากลูกของอดีตฮองเฮาไปด้วยแล้วก็หยิบปิ่นบนผมนางพุ่งจะไปแทงพระเอกแต่ว่าพระเอกระวังตัวอยู่ก่อนแล้วเลยคว้าดาบแล้วก็สวนเข้าก่อนสิ้นใจกุ้ยเฟยยังพูดว่าพระเอกไม่เหมือนแม่เลยระวังตัวมากจริงพระเอกก็บอกว่าแม่ตัวเองก็ไม่ได้ขอให้เป็นคนระวังตัวแบบนี้แล้วในที่สุดกุ้ยเฟยก็จากไปองค์ชาย3กับพระชายาเซินพากันร้องไห้ฟูมไฟส่วนเต้ก็กระอักเลือดออกมาเพราะว่าเดิมก็เจ็บหนักอยู่แล้วต้องมาสูญเสียกุ้ยเฟยสุดรักไปต่อหน้าต่อตาอีกหลายวันผ่านไปพระเอกนางเอกไปเยี่ยมเต้ที่ตอนนี้ร่างกายกำลังจะไม่ไหวแล้วเพราะนอกจากโดนพิษฟ้าครามยังเสียใจมากเกินไปที่กุ้ยเฟยจากไปจนเลือดลมพลุ่งพล่านพิษแพร่กระจายไปทั่วร่างทำได้แค่ประทังชีวิตไว้เท่านั้นหมอหลวงก็หายาถอนพิษมาให้ไม่ได้เพราะว่ายาถอนพิษคนสุดท้ายให้นางเอกไปตอนนั้นแล้วพอเข้าไปในตำหนักพระเอกรายงานเต้ว่าจับตัวคนที่มีส่วนร่วมในการคิดกบฏทุกคนมาเรียบร้อยและสั่งประหาร9 ชั่วโคตรพระเอกหยิบยาถอนพิษออกมาเต้ดีใจมากเพราะเห็นทางรอดแต่พระเอกไม่ยอมให้บอกว่าได้ยานี้มาจากนางเอกมีเรื่องนึงที่นางเอกอยากจะถามนางเอกทำหน้างงเพราะพระเอกไม่ได้บอกก่อนแต่นางก็ถามไปว่าเรื่องที่ตระกูลสวีถูกฆ่าล้างตระกูลเป็นฝีมือเต้ไหมเต้ถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็ยอมรับบอกเหตุผลว่าคนก็พูดกันว่าชายแดนต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อนางเอกเท่านั้นถึงจะอยู่อย่างสงบสุขเหตุผลแค่นี้ก็พอให้เต้ฆ่าตระกูลสวีเพื่อริดรอนอำนาจแล้วพระเอกเตรียมราชองค์การสารภาพผิดทุกอย่างมาให้เต้ลงนามเพื่อให้ราษฎรรู้ความจริงและเหล่าวิญญาณตระกูลเจ้ากับตระกูลสวีต้องการปลอบใจแต่ว่าเต้ไม่ยอมสารภาพบอกว่าทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อมอบแผ่นดินนี้ให้พระเอกอย่างมีอำนาจและเป็นความปรารถนาของอดีตฮองเฮาก็ยังจะอ้างแม่พระเอกไปอีกเนาะแต่พระเอกก็ไม่โง่จ้ะบอกก่อนแม่จะสิ้นใจสั่งเสียไว้แล้วว่าอย่าเป็นเหมือนพ่อที่ถูกกิเลสตัณหาบดบังจนไม่เห็นความจริงใจกลายเป็นปีศาจที่จ้องแต่จะชิงอำนาจโหพระเอกไม่เคยลืมคำสอนแม่สักวันพระเอกยื่นราชองค์การสารภาพให้เต้ประทับตราจนเต้ยอมทำทุกอย่างด้วยความอยากได้ยาถอนพิษหลังจากประทับตาแล้วพระเอกกลับส่งยาให้นางเอกแล้วก็บอกว่าเดิมยาถอนพิษนี้เป็นของนางเอกอยู่แล้วขอให้นางเอกตัดสินใจเองว่าจะให้เต้ไหมเต้ขึ้นเสียงเลยค่ะบอกตัวเองเป็นพ่อนะทำไมทำแบบนี้พระเอกตะคอกกลับเลยว่าฮ่องเต้ฆ่าอดีตฮองเฮาแล้วก็สังหารตาของพระเอกอีกพอเห็นพระเอกไม่ใจอ่อนเต้ก็เลยหันไปหานางเอกให้ส่งยาถอนพิษให้แต่นางเอกกลับบอกว่าในราชสำนักโศกนาฏกรรมแบบตระกูลเจ้ากับตระกูลสวีไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้วทั้งคู่ก็ออกจากตำหนักทันทีทิ้งเต้อาละวาดเคลื่องข้าวของจนกระอักเลือด2 เดือนผ่านไปหลังจากที่อดีตฮ่องเต้สวรรคตขุนนางขอให้พระเอกขึ้นครองราชย์เพราะบ้านเมืองจะไร้กษัตริย์ไม่ได้พระเอกเลยสั่งให้เตรียมพิธีการจัดงานแล้วก็พร้อมแต่งตั้งฮองเฮาไปด้วยกันเลยนี่พระเอกกลับมาที่ตำหนักบูรพาแต่หานางเอกไม่เจอเลยเข้าไปในห้องเจอจดหมายพ่อนางเอกถึงรู้ว่านางเอกอาจจะกลับไปอยู่กับที่บ้านพระเอกเดินออกมาหานางเอกที่นอกตำหนักแล้วถามว่านางเอกจะจากไปจริงหรอ
นางเอกยอมรับว่านางคิดจะไปจริงๆแม้ความใส่ใจที่พระเอกมีให้นางรู้สึกได้แต่ว่าอดีตฮ่องเต้กับอดีตฮองเฮาก็เคยรักกันมากแบบนี้เวลาผ่านไปกลับเปลี่ยนแปลงพระเอกเห็นว่านางเอกตัดสินใจไว้แล้วก็เลยไม่ขวางเพราะเคยรับปากกับแม่ทัพสุยไว้ว่าถ้าวันหนึ่งนางเอกต้องการจากไปก็จะปล่อยหลังนางเอกจากไปพระเอกก็เมาไม้ไม่ได้สติเพราะเสียใจที่นางเอกไม่อยู่เคียงข้างพระเอกที่จริงจะใช้อำนาจของการเป็นฮ่องเต้บีบนางเอกให้อยู่ด้วยก็ได้นะแต่ว่าถ้าทำแบบนั้นพระเอกก็ไม่ต่างอะไรกับอดีตฮ่องเต้พอถึงวันขึ้นครองราชย์ขันทีกำลังช่วยแต่งตัวให้พระเอกแต่พอหันกลับมาก็เจอนางเอกที่แต่งตัวเป็นฮองเฮาเรียบร้อยแล้วโหนางเอกบอกว่านางคิดทบทวนมาหลายวันนางก็ตัดสินใจว่าถ้าเรื่องในอนาคตเนี่ยนะมันยังไม่เกิดขึ้นนางจะไปคิดมากทำไมไม่งั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่ฮ่องเต้เคยทำไว้ตอนนี้นางกำลังท้องด้วยพระเอกดีใจมากค่ะที่นางเอกตั้งครรภ์แล้วพวกขันทีที่อยู่ในห้องก็ร่วมกันคุกเข่าแสดงความยินดีกับข่าวมงคลงานมงคลมาเป็นคู่เนาะแล้วทั้งคู่ก็ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ด้วยกันอย่างมีความสุขจบค่ะแฮปปี้มากเวอร์โอ้ยลุ้นมากนึกว่านางเอกจะไม่กลับมาซะแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ฟังเรื่องนกน้อยในวังทองมาถึงตรงนี้คลิปนี้กุ๊กไก่ขอปิดแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอตัดเข้าช่วงโฆษณาแป๊บใครอยากตามรอยซีรีส์ไปเมืองจีนสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือครีมกันแดดนี่เลยทุกคนอยากแนะนำครีมกันแดดแอลลี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นของเขาดีมากคือว่ากุ๊กไก่เนี่ยนะใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่มีขายต้องฝากเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแอลลี่ไทยแลนด์เขามีขายใน Shopee จ้ากดตาม description นะหรือว่ากดที่รูปถุงช้อปปิ้งเลยก็ได้นะทุกคน